ในการที่ร่วมเสวนากันในเรื่องของสติกับชีวิตนะครับผมทราบประวัติคร่าวๆนิดหน่อยนะครับของวิทยากรนะครับท่านแรกเนี่ยดร.โตเปงเซงครับจบปริญญาเอกวิศวกรครับเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศสิงคโปร์อยู่ระยะหนึ่งเสร็จแล้วก็มาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานในประเทศไทยนะครับท่านยังเป็นคุณสโนพูดออกนะครับทำอาชีพค้าขายรับเกียรติพิธีกรคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลซึ่งเป็นนักเขียนหนังสือเป็นผู้จัดรายการพื้นที่ชีวิตแล้วก็ผ่านการปฏิบัติธรรมะในหลายสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรในหัวข้อสติกับชีวิตกับผู้ร่วมเสวนาที่มีประสบการณ์ที่ผ่านการปฏิบัติธรรมะมาในระดับหนึ่งซึ่งสตินะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะปลุกขึ้นมาให้รับรู้จิตที่เกิดขึ้นรับรู้ธรรมะสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับเพียงแต่ว่าจิตเรานั้นจะมีสติในการกำกับในการรับรู้ตามธรรมะที่เกิดขึ้นนะครับทุกอาชีพทุกสาขาอาชีพนะครับที่ทุกอาชีพเรามีตัวอย่างของอาชีพหลากหลายไม่สำคัญว่าท่านจะเป็นอาชีพไหนนักศึกษาเช่นเดียวกันนะครับในสาขาที่เราเรียนอยู่วันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะได้เริ่มรู้จักแล้วก็ปลุกสติให้ตื่นให้ทันกับจิตที่มันไวมากครับก็เป็นโอกาสที่ดีครับแล้วก็ผมคิดว่าในเวลาสมควรนะครับก็จะขอเรียนเชิญท่านวิทยากรทั้งสองท่านแล้วก็พิธีกรนะครับที่สถานที่ตรงเสวนาตรงด้านหน้าเลยนะครับขอบคุณครับขอเริ่มเปิดการเสวนาครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเสวนาในหัวข้อสติกับชีวิตนะครับนอกจากจะรับชมกันในห้องนี้ได้แล้วนะครับก็ยังมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live facebook.com/วัดสมพนัสนะครับสามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ชื่อสิงห์นะฮะวรรณสิงห์ประเสริฐก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์ท่านได้เกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ว่าเรามีวิทยากรของท่านซึ่งมีแบ็กกราวด์ที่แตกต่างกันมากๆนะครับในการฝึกเจริญสติในการเข้าหาธรรมะแต่ว่าขณะเดียวกันก็ค้นพบเรื่องของจิตแล้วก็มีความเข้าใจในจิตนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องของคนจากทุกกลุ่มทุกก้อนในสังคมที่ต้องเข้าใจความคิดเข้าใจจิตของตัวเองให้ได้เพื่อให้ควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้นะครับนี่เป็นกิจกรรมแรกนะครับของกลุ่มพุทธธรรมกรรมฐานที่เพิ่งตั้งขึ้นมานะครับโดยเป็นอยู่ใต้ร่มของโครงการขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าปฏิบัติการปลุกสตินะครับผมซึ่งฟังดูแล้วก็เป็นคำถามว่าต้องปลุกขนาดไหนนะครับเรียกว่าไปปฏิบัติการกันเลยนะครับเราแนะนำกันอีกรอบนะครับทางด้านขวาของผมคือดร.โทเท่านี้ครับโทเพ็งเซ็งนะอาเสงโอเคจบที่อาเสงนะฮะอาเสงก็อาเสงนะครับก็ท่านก็มาจากสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ท่านก็พูดไทยได้นิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วก็อาจจะถนัดตอบเป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะครับก็เดี๋ยวคงตอบเป็นอังกฤษแล้วก็จะมีพี่เนยตรงนี้ช่วยแปลด้วยแล้วผมก็จะช่วยแปลในบางส่วนนะครับส่วนที่สโนก็มาจากนครศรีธรรมราชนะครับผมเป็นจริงๆเคยสัมภาษณ์ที่มานานแล้วออกรายการพื้นที่ชีวิตตอนนั้นก็ถ้าจำได้คร่าวๆก็คือเป็นการค้นพบสติด้วยการฝึกฝนด้วยตัวเองนะฮะใครเรียนรู้ด้วยตัวเองจะสามารถพบวิธีการเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะคุยกันในเรื่องราวกระบวนการเรียนรู้เรื่องเหล่านี้เพราะดูหน้าน้องๆก็น่าจะอายุน้อยๆกันนะฮะยังไม่ค่อยเจอความทุกข์ในชีวิตกันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าในอนาคตเรารู้เรื่องพวกนี้เยอะเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับเราเวลาที่ชีวิตเริ่มมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆโอเคเพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับso I start with you ผมอยากจะเข้าใจแบ็กกราวด์ของความเชื่อและศรัทธาศาสนาของดร.เสงสักหน่อยครับว่าแต่ก่อนนับถือศาสนาอะไรแล้วก็เข้ามารู้จักพุทธศาสนาได้อย่างไร so what religion were you born with or did you have when you were a child and
how did you find Buddhism and the way of mindfulness in your life? Just press. Good afternoon, everyone. Again, Aseng. Just call me Aseng. Basically, I'm very privileged to be here to share with you some of my humble experience. Replying to the question is that I do not have any religion until a few years ago. Never read any books about Buddhism, nor Christianity, nor Islamic, nothing at all. Okay, so you come from the background of, can you say an atheist? Yeah, you can say that. ก็คืออาเซงนะครับบอกว่าเขาโตขึ้นมาเนี่ยโดยไม่ได้มีศาสนาอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยอ่านคัมภีร์ใดๆไม่เคยศึกษาคริสต์พุทธอิสลามเลยไม่เคยรู้จักเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีศาสนาในการเติบโตขึ้นมา so what inspired you to find religion or not even religion to practice the way of mindfulness what happened in your life maybe you have to give us a little bit of the background what you did earlier and what changed in your life คือพี่ถามเขาว่างั้นอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้หันมาสนใจเรื่องวิธีการฝึกสติในชีวิตเขาครับ I've been involved with environmental conservation, environmental protection work for quite a while, and probably even you're very young, you should already know about the world as a whole. We are facing serious threat from climate change, environmental degradation, loss of forests, loss of biodiversity, etc., etc. So this has been my work for a while, and we are all looking for sustainability solution. And throughout my work, I've seen many places once used to be pristine, but the next time you visit the place, it has all been chopped down. So this has been very disturbing to the extent that I feel quite hopeless about the future of this world. แกก็บอกว่าแกกำลังเล่าเรื่องถึงเรื่องของแรงบันดาลใจแล้วทำไมถึงได้มีแรงจูงใจที่จะมาสนใจเรื่องนี้นะคะคือว่าแกทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก่อนแล้วก็หลายๆครั้งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเวลาทำงานเนี่ยก็เอาใจทุ่มไปเต็มที่นะคะว่าเนี่ยเห็นว่าคนตัดไม้ทำลายป่าไปที่หนึ่งพอกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็เสื่อมสภาพเสื่อมโทรมเนี่ยนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันทำไมถึงได้มีความทุกข์หรือเสียอารมณ์กับเรื่องพวกนี้เป็นอย่างมากเนี่ยค่ะ I'm engineer by training. Even today, still practice some sort of engineering. People think that technology, even myself in the past, technology may be able to solve our problem. But the more we look into the world, find that probably not, because technology actually has brought us to what we are today. We enjoy a lot of convenience, but we are facing a huge problem. Not sure you know what is the population of the world now. Anyone? The population of the world. แกก็บอกว่าด้วยความที่แกก็เป็นวิศวกรมาก่อนนะคะแล้วก็ตัวแกเองเนี่ยหรือว่าคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยค่ะมันคือคำตอบในการแก้ปัญหาทุกสิ่งรวมถึงแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยแต่ว่าพอมองดูในโลกใบนี้แล้วนะคะก็จะแบบพบว่าไอ้ที่เราอยู่กันเนี่ยอยู่กันแบบว่าบางทีก็สุขสบายจนเกินขอบเขตเนาะแล้วก็ซึ่งไอ้ที่เราสุขสบายแต่จริงๆแล้วเรากบด้วยนั่งทับอยู่บนปัญหาซึ่งมีปัญหาที่เกิดขึ้นในเยอะมากในโลกใบนี้แกก็เลยถามไปที่น้องๆนะคะทุกท่านที่นี่ว่ารู้ไหมคะว่าตอนนี้ประชากรบนโลกใบนี้มีอยู่กี่คน I
ก็คือ 7.5 billion เท่าไหร่คะน้องๆ 7.5 พันล้านคน So lots of people sharing our work, and one day I went with Nay to a temple in Chiang Mai to do some work. Actually, is to install micro hydro for that temple, and that temple has beautiful waterfall. But just to sideline a bit, last week or last month, we visited the place again, but the waterfall has dried up. But anyway, that was my first visit to the temple was about 5 years ago. That was the first time I met Long Ta, our master. He saw me and he knew that I have a lot of concern for the environment. And he told me something that struck me very deeply. ก็บอกว่าเมื่อประมาณสัก5 ปีก่อนนี้นะคะก็ได้มีโอกาสครั้งแรกค่ะคือไปเชียงใหม่ไปที่วัดก็ไปกับพี่เอนะคะก็ไปช่วยทำไฟฟ้าพลังน้ำให้ที่วัดเพราะตอนนั้นไฟฟ้าวัดไม่มีไฟฟ้าใช้เนาะนะคะแล้วซึ่งแกก็เลยบอกว่าซึ่งพอกลับไปเยือนอีกครั้งนึงเนี่ยน้ำไม่มีแล้วนะคะฉะนั้นไฟฟ้าพลังน้ำนี่ก็คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะเพราะน้ำก็ไม่มีซะแล้วพอสิ่งที่ได้ไปที่นั่นเนี่ยสิ่งที่พอไปที่นั่นก็ได้เจอนะคะบุคคลท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็มีความสำคัญต่อชีวิตของแกก็คือไปเจอหลวงตานะคะไปเจอหลวงตาซึ่งก็เป็นครูอาจารย์ของเรานะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะหลวงตาท่านก็ได้ทราบว่าหลวงตาที่หลวงตาสุญญานะคะมหาปัญโยท่านก็ได้ทราบว่าคนนี้เป็นคนที่แบบจิตเนี่ยไปติดห่วงใยกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะแล้วท่านก็ได้กล่าวคำหนึ่งค่ะ Just apologize that my answer becomes very long. And Long Ta told me, you have to save yourself before you can save others. And if you were to jump into the traffic and run over by the car, it will not do yourself nor the environment any good. So that was the sentence he told me, of course translated by me. สิ่งที่หลวงตาได้กล่าวกับเขาวันนั้นนะคะกับเซนวันนั้นนะคะคือว่าให้ช่วยตัวเองก่อนที่จะช่วยผู้อื่นแล้วอย่ากระโดดลงไปในคันจราจรบนผิวจราจรที่รถมันวิ่งอยู่ค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะได้รับอุบัติเหตุจากการที่จราจรนั้นอาจจะเข้ามาชนเราได้นะคะให้ดูอย่างเดียว That sets me thinking deeply. And then another occasion, I went to the Sathon temple, Wat Sompanas again, to help to build kuti. I haven't got into any course or practice Satiyana. And when I was so impressed by what he has done. แล้วก็จากคำกล่าวเมื่อสักครู่นะคะซึ่งทำให้เขารู้สึกตกตะลึงขึ้นมาว่าหลวงตาได้ทักคำนั้นขึ้นมาเนี่ยก็เลยมีเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาได้ไปที่วัดที่สกลนครนะคะวัดป่าสมณัฐที่สกลนครไปช่วยในการสร้างกุฏิตอนนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกถึงความประทับใจในการไปเยือนที่นั่นค่ะ We were looking for him, but finally we found him. He rolled up his rope and was actually building a toilet. He was actually laying bricks by brick for a toilet. And when I tried to help, not that easy, but he seems to be very skillful. Then subsequently he brought us for a walk in the temple, which is huge. And he could tell us all the species of the bamboo and how many trees he has planted. And that really impressed me. ซึ่งการไปครั้งนั้นเนี่ยก็คือ
ท่านก่อนพยายามจะสร้างห้องช่วยสร้างห้องน้ำนะคะแล้วก็เอาอิฐเนี่ยมาประสานกันทีละก้อนด้วยตนเองนะคะแล้วก็เพราะว่าหลวงตาท่านคล่องมากนะคะแม้กระทั่งเรื่องของการก่อสร้างเราพยายามแกก็พยายามไปช่วยแล้วแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแล้วจากนั้นท่านก็ได้พาเดินชมวัดสิ่งที่น่าทึ่งและก็น่าประหลาดใจมากด้วยก็คือว่าหลวงตาสามารถอธิบายแล้วก็บอกได้หมดว่ามีไผ่กี่สปีชีส์กี่สายพันธุ์ที่ปลูกในวัดป่าสมณัฐและปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ยกี่ต้นนะคะ I think that really changed my perception about temple because my perception about temple is like in the city. I don't know what the monks are doing, although we pay our respect. But this is a real working monk and doing the things that I respect the most, and that is trying to green the world for mankind and for future generation. และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขานะคะว่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการมองภาพของวัดที่เคยรู้จักมาก่อนนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็นับถือพระแหละแต่ท่านก็ไม่รู้ว่าพระท่านทำอะไรกันอยู่ที่วัดนะคะแต่พอเห็นที่นี่ก็คือพระทำงานจริงนะคะแล้วก็ทำงานโดยเฉพาะทำงานเพื่อที่อุทิศตัวเองในการสร้างให้โลกใบนี้เนี่ยมีความเขียวขจีนะคะโดยการปลูกป่านะคะ Therefore, I decided to take a course, 7 days course at the temple in the following year. Sorry, it's a very long answer. และนี่เองนะคะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความศรัทธาอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ทำให้ยอมรับในการที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมเจริญสติในปีถัดๆมาค่ะโอเคครับ นั่นก็เป็นในด้านของอาเซงนะครับทีนี้มาฟังพี่ธโนบ้างว่าซึ่งสองท่านนี้มีแบ็คกราวด์ที่ต่างกันมากที่บอกไปแล้วพี่ธโนก็จะมาจากอีกจุดนึงเลยนะครับผมช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็ฝึกฝนตัวเองยังไงในวิธีทางสติครับที่เสร็จแล้วนะคะมันจะต้องสิ่งที่ว่าคือเริ่มแรกมันเริ่มจากตัวเองรู้สึกว่าตัวเองรู้ในใจแต่ตอนนั้นเราไม่ได้จัดการนะคะไม่ต้องในใจเท่าที่ครอบครัวอะไรตอนนั้นยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ต้องมันเกิดจากข้างในรู้สึกว่าทำไมใจเรารวมมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนึงแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่มาวันนึงพวกที่เราเนาะคนเก๋คนเฒ่าคนเก๋เคยพูดเนาะว่าเป็นทุกข์ต้องไปวัดไปทำบุญที่ก็ไปเนาะไปวัดไปทำบุญก็จะให้ตรงนี้มันเติมเต็มตรงนี้สิ่งที่ขาดหายไปค่ะไปวัดไปทำบุญไปวัดมาครั้งแรกไม่ได้อะไรรู้สึกร้องไห้เสียใจน้ำตาไหลที่ว่าเหมือนกับเราไปหาอะไรสักอย่างแต่เราแบบไม่ได้เลยแต่ก็ยังไปอยู่นะไปวัดไปก็หลายเดือนอยู่นะไปวัดไปคืออาทิตย์นึงไปวัดครั้งนึงที่คนค้าขายวันที่จะค้าขายวันอาทิตย์ที่ไปวัดก็จะไปหาสิ่งที่เราขาดหายไปขอโทษนะครับในภาษาจะไม่เก่งไปหลายเดือนอยู่ไปเพื่อจะหาสิ่งที่เราขาดหายเพื่อจะเติมเต็มตรงนี้อ่ะแต่ว่าไปกี่ครั้งเราก็ไม่ได้ก็ถามตัวเองเราไปว่าเราได้อะไรบ้างบอกตัวเองว่าตัวเองมันยังไม่ได้อะไรเลยการไปวัดครั้งนี้อยู่มาวันนึงก็คิดว่าไปวัดมันก็หลายเดือนแล้วเนาะยังไม่ได้อะไรตรงนี้คงจะไม่ใช่ทางของเราคงไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาอยู่ตัดสินใจเป็นคนไม่ก็ซื้อหนังสืออ่านเนาะเพราะว่าหนังสือมีความรู้สึกวิถีชาวบ้านอย่างเราหนังสือเล่มละประมาณ200มันแพงอยู่นะชาวบ้านหาเช้ากินค่ำนะก็เลยตัดใจซื้อหนังสืออ่านจะหาความรู้จากหนังสือที่ไปซื้อหนังสือคนแรกที่ซื้อหนังสือคือท่านวใช่ค่ะท่านวเพราะว่าเราเคยดูในทีวีแล้วท่านพูดอะไรเรารู้สึกประทับใจเหมือนท่านพูดเราก็ไปซื้อหนังสือเพื่อจะมาอ่านเพื่อจะทำความเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรที่เราไปทุกข์อยู่มันเกิดจากอะไรเพราะเราพิจารณาแล้วว่าจากครอบครัวไหมจากลูกไหมจากสามีไหมมันก็ไม่ใช่จากการค้าของเรามันก็ไม่ใช่ไม่เลยอ่านหนังสือท่านวอ่านแต่มันก็ดีนะคะไม่ใช่ไม่ดีมันก็ดีอยู่ค่ะแต่มันไม่เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเมื่อถึงตอนนี้ท่านวก็ไม่ช่วยไม่ได้ช่วยเราไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่ขาดหายยังไม่ถูกเติมเต็ม
ที่รู้จักก็สอบรักไม่รู้จักก็เล่นน้นบ้างเล่นนี้บ้างหาไปเรื่อยแต่ก็ยังไม่ใช่วันหนึ่งมาเจอหนังสือของหลวงตารู้ทำแบบรู้แจ้งพอพี่อ่านคำนำปกติที่ซื้อหนังสือพี่จะอ่านแต่คำนำข้างในคือมันใช้เวลาอ่านคือเราไม่ได้เข้าใจแล้วถ้าอ่านคำนำเราจะรู้ว่าคนนี้สื่อถึงอะไรหลวงตาท่านพูดเรื่องการปฏิบัติธรรมพูดเรื่องนิพพานพูดเรื่องการพ้นทุกข์การดับทุกข์พออ่านเรารู้สึกว่ามันใช่นะรู้สึกว่าถ้าตรงนี้มันก็ใช่นะมันเหมือนกับมันตอบโจทย์อะไรเราได้สักอย่างหนึ่งตกลงก็ซื้อหนังสือเล่มนั้นมาอ่านมันเหมือนกับทำให้เราตื่นนะทำให้เราตื่นเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราได้หลับมานานแล้วน่ะหลับกับความรู้เดิมๆคือที่ไม่คือเรื่องนิพพานพี่รู้สึกว่ามันเป็นของพระของเจ้ามันไม่ใช่ของชาวบ้านแต่พอพี่อ่านหนังสือเล่มนี้พี่รู้สึกว่าชาวบ้านสามารถทำได้สามารถปฏิบัติได้หลวงตาบอกว่าชาวบ้านก็ทำได้พอดีในหนังสือนั้นมีซีดีของหลวงตาอยู่ที่ก็เอาตรงนั้นแหละเอาที่หลวงตาสอนจากซีดีฟังแล้วก็มีรายเรื่องมีการปฏิบัติที่เขาทำเองที่บ้านสร้างจังหวะเองที่บ้านเจริญสติเองที่บ้านทำเป็นนี้คือว่าธรรมะมันสัมผัสได้มันสัมผัสได้ด้วยใจของเราพอรู้สึกว่าใช่นะถ้าตรงนี้เนาะเต็มสิ่งที่เราอ่านรู้สึกอิ่มใจรู้สึกมันเหมือนกับมีความสุขเนาะมีความสุขก็เลยตัดสินใจไปปฏิบัติธรรมกับหลวงตาที่สกลนครเป็นคนไม่ออกเดินทางไปไกลคือเป็นคนเป็นแม่บ้านต่างจังหวัดที่แทบจะไม่เคยออกไปเลยวันนั้นตัดสินใจที่จะเดินทางที่กรุงเทพก็เดินทางไปสกลนครก็ไปหาหลวงตาก็จะฟังธรรมก็จะเป็นการปฏิบัติตรงนั้นพอไปถึงวัดหลวงตาพูดถึงว่าไปได้เห็นสถานที่ตรงนั้นรู้สึกว่าแปลกไหมมันไม่รู้สึกว่าแปลกสถานที่แปลกแต่ตรงนั้นรู้สึกว่ามันเหมือนอบอุ่นน่ะมันเหมือนมันเกิดจากยังไงหรือพูดยังไงดีเนาะรู้สึกเป็นสุขนะตรงนั้นรู้สึกเป็นสุขใจคือเหมือนกับว่าเติมเต็มสิ่งที่เราผ่านหายไปวันที่2ที่ยังตอนนั้นตอนถึงตอน5 โมงแล้วว่าวันที่2ตอนเช้ามันเกิดสภาวะภายในใจคือก่อนไปที่มีความสงสัยหรือว่ามีคำว่าใจรักสัตว์นมคืออะไรที่เห็นพระท่านบิณฑบาตตอนครั้งที่เราไปกินข้าวกันในโรงฉันนะรู้สึกใจที่สว่างว่ามารู้สึกว่ามันสว่างมันยังไงมันคืออิ่มใจอ่ะสิ่งที่เราเคยตั้งคำถามว่าจะได้โนสัมพันธ์จะได้สัมพันธ์คืออะไรมันเหมือนกับได้ความเข้าใจได้ความรู้ได้ความเข้าใจแต่นั้นก็ปฏิบัติกับหลวงตามาตลอดคือปีนึงจะไปหาหลวงตาครั้งนึงเพื่อการปฏิบัติธรรมนอกนั้นก็ปากับที่บ้านทำที่บ้านคือมาฝึกกับการทำงานของตัวเองที่บ้านแต่การเจริญสติการเสียลูกคิดบ้างเสียบ้างไปขายของบ้างอันนี้นะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมสาขาเมื่อกี้พี่ชนกพูดถึงเรื่องความทุกข์ที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ถ้าเรามองย้อนตอนนี้เราก็เวลาผ่านมาหลายปีแล้วเรามองย้อนกลับไปเราเข้าใจไหมครับว่าตอนนั้นเราทุกข์จากอะไรหรือทุกข์จากไม่มีอะไรเลยจะทุกข์ได้คนเรามันทุกข์มันไม่มีอะไรมันก็ทุกข์ได้นะที่ความรู้สึกพี่นะเพราะว่าพี่มองดูพิจารณาจากครอบครัวสามีลูกในขณะนั้นมันไม่มีอ่ะแต่ทำไมใจเรารู้สึกขาดคือทุกอย่างดีหมดเลยใช่ไหมครับทุกอย่างโอเคหมดโอเคค่ะครอบครัวโอเคหมดทุกอย่างวันนั้นแต่ในใจของเรามันขาดอะไรสักอย่างนึงแต่เราก็ไม่รู้มันคืออะไรเพราะเราไม่ได้คนธรรมะธรรมโมเนาะเราก็เป็นวิถีชาวบ้านธรรมดาใช่ไหมแต่มันเกิดความทุกข์ขนาดว่าเดินไปถึงมันตัวข้างในมันรู้สึกมันโกหกอ่ะมันไม่รู้มันคือความว่างเปล่าคือรู้สึกเป็นทุกข์กับมันคืออะไรถ้าถามว่ามันคืออะไรทุกข์เพราะอะไรมันทุกข์แล้วสติคือสิ่งที่ดึงเราออกไปตรงนั้นนะครับเรียกว่าสติไหมสติไหมตอนนั้นยังไม่รู้จักสติตอนนั้นยังไม่รู้จักสติแต่หาเพื่อจะจับตรงนี้เพื่
พื่อจะเติมเต็มตรงนี้แค่นั้น ถ้าถามตอนนี้สติคืออะไรครับสติคือความระลึกได้รู้สึกตัวนั่งนี้ก็รู้สึกตัวนี่ก็มีสติก็รู้สึกตัวแล้วสตินั้นทำให้เราเข้าใจความทุกข์ของเรา หรือว่ารู้ตัวเรื่องความทุกข์ของเรามากขึ้นหรือเปล่ามากขึ้นค่ะสติเรามีสติเราจะรู้ความทุกข์ของตัวเองทุกอย่างอะไรเกิดจากอะไรบางทีพี่ก็ลูกมันก็ไม่ได้ดั่งใจน้องสามีมันก็ไม่ได้ดั่งใจบางทีเราปรารถนาลูกเป็นอย่างนี้ลูกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันไม่เป็นอย่างที่เราปรารถนามันก็เป็นความทุกข์ก็เกิดจากตรงนี้เกิดจากเราไปผูกพันกับลูกเราผูกพันเนี่ยคือลูกเราอ่ะมันยึดเป็นลูกของเราอ่ะสามีของเราอ่ะมันเป็นความทุกข์เรายึดตรงนี้มากไปเราไม่ปล่อยวางเราไม่ปล่อยวางสติก็คือตัวที่เรามาดูเท่าทันว่าทำไมเราถึงทุกข์และเมื่อรู้ทันก็ปล่อยวางได้โอเคซึ่งแน่นอนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ฟังในเชิงคอนเซ็ปต์ดูเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่ากว่าจะทำกันได้นี่ก็ปฏิบัติกันทั้งชีวิตนะครับเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะถามอาเสกต่อนะครับคือหลายคนที่ถ้าได้ศึกษาศาสนาพุทธมาเนี่ยก็จะเห็นว่าศาสนาพุทธนี่ค่อนข้างจะไม่เชื่อใจความคิดในหัวเรามากๆความคิดเป็นต้นเหตุของความทุกข์หลายๆอย่างนะครับเป็นต้นเหตุของการยึดติดของการสร้างการปรุงแต่งสรรพสิ่งต่างๆเป็นสิ่งที่พระธรรมสอนเอาไว้ในหลายๆข้อนะครับแต่ทีนี้เบื้องหลังของอาเสกเนี่ยมาจากเมื่อกี้อย่างที่เขาเล่าไปแล้วว่าเป็นวิศวกรทำงานที่ค่อนข้างจะเป็นธุรกิจนะครับแล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการเยอะเชื่อว่าน่าจะเป็นอาชีพที่ต้องอยู่กับความคิดตลอดเลยอยากจะเข้าใจว่าจากคนที่ต้องอยู่กับความคิดเยอะๆไปสู่การฝึกฝนเพื่อปล่อยวางความคิดเนี่ยต้องทำยังไง so I told them that in your background and I heard the details about your work you must have been a person who spent a lot of time thinking right you always in your head thinking a lot and you must rely on your logic and reasoning a lot on the other hand training of mindfulness in Buddhism teach you to let go of that logic process in your head and your process of thought. So how do you reconcile between your past self and this new method of training mindfulness? I think this is a very excellent question. It really beneficial to you. Actually, you can think logically, but without emotion. So, sati is about getting rid of emotion, your worries. You can work, you can plan, you can design, you can do your work, but don't attach emotion. And that actually makes your work even more effective, which we see in some transparency later on, because your ability to focus, your ability to concentrate will actually improve. This has all got scientific proof behind all this. But I didn't go to the temple to look for improving my attention or my ability to work really. Just like I explained, the reason I believe in this is that it really sets me free about worrying about the future, worrying about the environment. But now I do it step by step, moment by moment. Whatever I can contribute, I'll just do it at this moment. Just like coming here, I don't ask anything from you. I have only my little humble experience to share with you. I'm not here to sell anything. So that sets me free as well. Again, very mouthful explanation. แกก็บอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่แบบยอดเยี่ยมมากเลยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่านนะที่นี้ด้วยซึ่งแกก็บอกว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถคิดแบบวางแผนคิดออกแบบอะไรได้โดยที่ไม่ต้องเอาอารมณ์เข้ามาเหนี่ยวนำหรือมาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งนั่นหมายถึงว่าเวลาเราทำงานเนี่ยถ้าเราทำงานโดยที่ไม่เอาอารมณ์เข้าไปพัวพันกับการทำงานที่วางแผนออกแบบนั้นๆเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานหรือในการคิดจะยิ่งดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะซึ่งแกก็บอกว่าแกก็วันนี้ก็มีนำเสนอทางสไลด์มาโชว์ด้วยนะคะคงจะได้นำเสนอต่อไป
วัดของอาเซงครั้งนี้นะคะไม่ได้หมายถึงว่าต้องการที่จะไปเพื่อที่จะไปทำงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ด้วยความที่ว่าในเมื่อมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กันได้เนี่ยก็เลยนำมาแลกเปลี่ยนเล่าให้ฟังแล้วก็ถือว่ามันเป็นผลพวงจากการฝึกสติตรงนั้นด้วยซึ่งณขณะนี้สิ่งที่แกเอามาใช้ก็คือว่าเอามาทำให้มันเป็นปัจจุบันอยู่ตรงไหนทำตรงนั้นแก้ตรงนั้นค่อยๆทำไปทีละสเต็ปทีละสเต็ปแกก็บอกว่าในการมาอย่างในการมาวันนี้ก็เช่นกันนะคะทำไปเพื่ออย่างนั้นเองนะคะก็คือมาแบบเป็นคนตัวเล็กๆเนาะถ่อมตัวมานะคะก็คือถือว่ามีประสบการณ์หรือมีอะไรก็จะมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ So in your training and learning do you finally understand what is suffering what makes people suffer ผมถามอาเซงว่าแล้วในการเรียนรู้เรื่องสตินะครับทำให้เข้าใจความทุกข์ไหมว่าสุดท้ายแล้วคนเราทุกข์เพราะอะไรกันแน่ Again, excellent question. When I was as young as you, probably 30 over years ago, so you can guess my age. I don't think there's any suffering. Never come across my mind. There's anything called suffering, right? But I think interpretation in English, suffering may not be the exact meaning Buddha tried to say. It just means there's dissatisfaction. Not everything that you ask for would actually turns out to be what you wanted. Because we all will get old, become ugly, we will fall sick, and then we'll die. And our loved one will also die. And unavoidable. So this is unavoidable. If we think this is suffering, it's unavoidable. Because as a living thing, we born, we die, right? But actually, this is also not my concern. My concern is more of I, as a person who involved with engineering, involved with planning, I'm more concerned with the future. And Buddhist teaching, the future hasn't arrived and the past has passed. What is the only thing real is right now. And this is a very important teaching. But again, like our MC has said, it's easier to practice it than to just know about it, right? We know about this theory. Future hasn't arrived, the past has passed. But how to focus on now? And that is the power of sati. ก็อีกครั้งนึงนะคะก็เป็นคำถามแกก็ตอบว่าคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากอีกครั้งนึงว่าแล้วอะไรมันเรียกว่าความทุกข์เมื่อ20 ปีก่อนนะคะแกก็มีอายุ20 กว่าปีก่อนนะอายุประมาณน้องๆนี่แหละซึ่งก็สามารถที่จะพอเดาอายุแกได้เนาะนะคะว่าอายุประมาณเท่าไหร่เนาะก็เขาก็ยังไม่ได้เข้าใจว่าความทุกข์มันคืออะไรนะคะก็ยังอาจจะเป็นเด็กอยู่แล้วก็เขาก็บอกว่าไอ้ความทุกข์ที่เราพูดกันหรือคำว่า suffering ในภาษาอังกฤษหรือต่างๆเนี่ยมันก็บางทีมันก็อาจจะยังไม่ใช่ในมุมมองที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่าความทุกข์มันเป็นเช่นนั้นเช่นนี้อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนึงที่เขามองก็คือว่าความทุกข์มันน่าจะเกิดจากสิ่งที่เข้าไปยึดผูกพันหรือว่าต้องไปรับรู้แล้วเผชิญกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นวันหนึ่งคนที่เรารักก็จะต้องตายจากเราไปนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้แล้วมันก็คงทำให้เราเป็นทุกข์นะคะแต่นั่นก็คือเขาก็บอกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขากังวลซะทีเดียวด้วยความที่ทำงานด้านการวางแผนเป็นวิศวกรต่างๆเนี่ยนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขากังวลไปในเรื่องของปัจจุบันซะมากกว่านะคะแต่ในคำสอนพระพุทธเจ้าก็บอกว่าปัจจุบันก็ยังมาไม่ถึงอดีตก็ยังก็ผ่านไปแล้วนะคะและนี่เองเนี่ยซึ่งทำให้เขาเห็นว่านี่คือพลังแห่งสติซึ่งมันจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้และไม่น่าจะทำให้เราเป็นทุกข์กังวลไปถึงอนาคตแล้วก็กังวลไปกับอดีตที่ผ่านไปแล้วแต่นั่นก็เหมือนกับที่ทางคุณสิงห์ได้บอกนะคะว่ามันง่ายที่จะพูดนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลาค่ะและต้องฝึกฝนกับมันจริงๆกว่าจะทำให้เราเนี่ยพ้นจากภาวะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ค่ะครับก็ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดคุยกันต่อครับในเรื่องของการฝึกตัวเองว่าต้องฝึกยังไงบ้างนะครับแล้วมีวิธีการฝึกอะไรที่น้องๆ
หรือทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมกลับมาที่พี่สโนครับผมอยากไปพูดในแง่นี้ว่าศาสนาพุทธในเมืองไทยเนี่ยแน่นอนแก่นของธรรมะมีอยู่แต่ว่าเราก็มีวัฒนธรรมแล้วก็มีหลายๆอย่างซึ่งหลายคนอาจจะมองเป็นเปลือกของพุทธอยู่ในสังคมด้วยผมยอมรับตอนผมโตขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้เข้าใจศาสนาพุทธเลยแล้วผมเองก็เข้าใจว่าแบบเรื่องวิงวอนขอกราบบนบานศาลเจ้าอย่างเงี้ยมันคือศาสนาพุทธด้วยทำให้เราไม่อยากยุ่งกับศาสนาพุทธเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้จำเป็นกับเราเข้าใจว่าน้องๆบางคนก็อาจจะรู้สึกคล้ายๆกันในตอนอายุน้อยกว่านี้หรืออาจจะรู้สึกอยู่ตอนนี้ก็ได้ว่าบางทีเราไม่เข้าใจศาสนาพุทธขนาดนั้นหรือเราเข้าใจว่านั่นคือศาสนาพุทธมันมีวิธียังไงครับที่เราจะสามารถก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้แล้วเข้าไปถึงแก่นได้ในสังคมที่ศาสนาพุทธมันไม่ได้มีแค่ตัวแก่นอย่างเดียวแต่ว่ามีการเกี่ยวโยงกับวัฒนธรรมกับความเชื่อกับประเพณีกับวิถีปฏิบัติต่างๆนานามากมายเนี่ยเรื่องนี้นะถ้าคนเราไม่มีการปฏิบัติถ้าไม่ได้เจริญสติมันจะแยกไม่ออกมันยากเพราะในสังคมเรามันเป็นอย่างนั้นจริงๆบ้านพี่เป็นอย่างนั้นจริงๆเขาไปวัดไปทำบุญไปบนบานศาลกล่าวมันก็มีอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าเราได้มาเรียนรู้เรื่องการฝึกสติเราจะแยกสิ่งเหล่านี้ออกจากตรงนั้นได้ด้วยการฝึกสติเพราะการฝึกสติมันจะรู้ตามความเป็นจริงของจิตคนน่ะว่าไปยึดกับอะไรยึดกับสิ่งไหนเหมือนกับกระบวนการอย่างกล่าวกันพี่เองก็เป็นคนไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือไม่ถูกใจสิ่งนี้เหมือนกันรู้สึกว่ามันเหมือนกับหวังลมแรงๆอ่ะมันไม่ใช่ความจริงอ่ะแต่การฝึกสติมันคือความจริงของชีวิตอ่ะมันจะเห็นจิตตามความเป็นจริงจิตคิดอะไรจิตหวังอะไรเราจะเห็นตามความเป็นจริงอันนี้ถ้าคนไม่ฝึกสติมันก็ยากนะที่จะออกจากสิ่งนี้ได้เพราะว่าสังคมโดยทั่วไปมันเป็นอย่างนี้อ่ะมันแยกไม่ออกระหว่างสติกับสิ่งเหล่านี้กับเปิดศาสนาเหล่านี้แต่ถ้าเกิดมีการฝึกสติจริงๆสิ่งนี้มันแยกได้อย่างสิ้นเชิงมันสามารถทำได้จริงๆค่ะเมื่อกี้พูดเรื่องการฝึกได้ยินคร่าวๆว่าเสียบลูกชิ้นไปก็ฝึกได้ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่สโนว์เองเนี่ยฝึกในวัดอย่างไรและฝึกนอกวัดอย่างไรในวัดฝึกเต็มรูปแบบเนาะเดินจงกรมสร้างจังหวะแต่ชีวิตจริงมันมากกว่าในวัดไป7 วัน10 วันแต่ชีวิตจริงมันต้องใช้ทั้งชีวิตของเราเช้าขึ้นมาตื่นมาก็รู้สึกตัวเดินก็รู้ยืนก็รู้ทำอะไรก็รู้หมดมันต้องรู้แต่ใหม่ๆมันก็ค่อยรู้ไปเพราะว่าเด็กเราไม่เคยชินกับการฝึกเสียบลูกชิ้นพี่ก็รู้เดินพี่ก็รู้จับไม้พี่ก็รู้มันต้องรู้อย่างต่อเนื่องใหม่ๆมันมีหายไปบ้างหรือบ้างได้บ้างไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่นับถึงทุกวันทำแค่นี้ทุกวันทำจนรู้สึกว่ามันเป็นนิสัยมันเป็นเหมือนกับมันเป็นปลูกฝังจิตให้มันเคยชินกับสิ่งนี้เพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้จักสิ่งนี้มาก่อนสิ่งนี้มันใหม่สำหรับเราแต่ซ้อมกีฬานะเหมือนซ้อมดนตรีซ้อมกีฬาอย่างนี้หรือเปล่าทำบ่อยๆปุ๊บมันก็ฝังเคยชินมันเกิดความเคยชินจิตมันเกิดความเคยชินไงเมื่อก่อนเราจิตที่มันคิดไปเราเพลินในความคิดมันก็คิดไปเรื่อยมันไม่มีสติควบคุมแต่เราตอนนี้เราเริ่มมีสติเราเริ่มฝึกสติเอาสติตัวนั้นมาเริ่มควบคุมความคิดของเราเอาสติมันเริ่มควบคุมความคิดมันคิดไปเราก็ตามรู้ความคิดรู้ไปคิดก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้คิดก็รู้แต่คิดไปไม่เป็นไรเอาดึงกลับมาใหม่มาอยู่ความรู้สึกตัวเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดสมมุติว่าเราเสียบลูกชิ้นขายเงี้ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมันรู้สึกยังไงมันเป็นประสบการณ์อย่างไรในการฝึกสติมือจับลูกชิ้นเราก็รู้มือเสียบลูกชิ้นเราก็รู้มันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็รู้บ้างหายบ้างรู้บ้างหายบ้างเบื้องต้นอันแรกนะได้บ้างหายบ้างแต่ก็ทำนานๆไปมันเป็นการสะสมสติถ้าสมมติเราไม่มีสติเราอาจจะมือเสียบลูกชิ้นอยู่แต่ใจลงไปแทงมือประสบการณ์แทงบ่อยมากเลือดซึมเลยแทงมันเพลินอ่ะบางทีเราทำอะไรเราก็เพลินกับการทำอันนั้นน่ะถ้าเรามีสติมันก็ต้องอย่างใช่ไหมมันต้องอย่างมันก็ไม่ถึงเนื้อเรามันคอยระวังอยู่แต่มีประโยคนึงเขาบอกว่าถ้าเราฝึกสติเนี่ยหัวเราจะไม่ว่างคิดด้วยซ้ำมันอยู่กับความรู้สึกตัวมือกระทำอะไรเราก็รู้สึกการกระทำนั้น
ำไม่ว่างไปสู่ความคิด ครับ เราทำอะไรเราก็รู้สึกตัว แล้วความคิดพอที่เข้ามาเราก็เห็นความคิดใหม่ๆก็ดับความคิดไปก่อนไม่เอามารู้สึกตัวก่อนไม่ไปยุ่งกับความคิดเอามารู้สึกตัวมาเสร็จก็รู้ไปเห็นความคิดแปลว่าอะไรครับเพราะว่าปกติเรามักอยู่ในความคิดนะเราเข้าใจว่าความคิดคือตัวเรานี่คือเสียงของเราอยู่ในหัวเห็นความคิดแปลว่าอะไรเห็นความคิดหมายถึงเห็นการคิดเรามีจิตแล้วก็มีสติแล้วก็มีความคิดจิตสติความคิดเวลาเราคิดไม่ก็มีสติแต่พอเรามีสติขึ้นมาเราก็เห็นความคิดออกมาเราก็รู้อ๋อมันเรื่องคิดแล้วเนาะเรื่องคิดพอมันก็รู้สึกความคิดก็ดับไปความคิดพี่หลงเปรียบเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านเข้ามาและพัดผ่านไปไม่ก็รู้สึกนั้นจริงๆมันผ่านเข้ามาแล้วก็ออกไปแต่ว่าพี่ไปลองนั้นมันก็ไม่ใช่เราคือผ่านมาเองมันผ่านเข้ามามันเกิดจากข้างในมันปลุกขึ้นมาแล้วมันก็ผ่านออกไปมันวันนึงคิดตั้งหลายเรื่องไม่ใช่เรื่องเดียวคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้คิดสารพัดเรื่องสมมติคิดว่าหิวจังเลยอยากกินอะไรมันก็เกิดจากท้องที่ร้องใช่ไหมฮะท้องร้องปุ๊บความคิดก็เกิดขึ้นโดยที่เราแต่มันไม่ใช่ตัวไม่ได้ร้องเลยนะแต่ความคิดมันเกิดแล้วนะมันไม่ได้ร้องมันยังไม่หิวด้วยซ้ำไปแต่ความคิดว่าอยากกินมันมาแล้วท้องถึงอิ่มยังคิดว่าอยากก็มีนะคือมันเหมือนกับพี่หนูคนติดกินนะแล้วนี่นะท้องพี่อิ่มพี่ก็ยังหิวนะขนาดท้องอิ่มแต่ความคิดว่าอยากกินนั้นโน้นอยากกินอันนี้พอเราไม่เริ่มมีความคิดนะเราพยายามดิ้นรนลุกฝ่ายเพื่อจะได้นั้นนะได้กินนะรู้สึกว่ามันได้ตอบสนองนะแล้วที่ท้องก็อิ่มนะไม่ได้หิวอะไรแต่ก็กินแล้วแต่หลายคนเข้าใจว่าคนเราจะตั้งใจฝึกเรื่องสติได้เนี่ยต้องโดนความทุกข์ถีบก่อนหลายคนมันมีประโยชน์ว่าความทุกข์ถีบเข้าวัดเพราะว่าถ้าไม่ทุกข์ก็คงไม่ไปวัดกันอย่างพี่ไม่ทุกข์ไม่ไปวัดปีละ2 ครั้งไปวัดแต่อย่างน้องๆเนี่ยโอเคเขาอาจจะมีปัญหาทางใจบ้างแต่ว่าหลายคนก็จะรู้ว่ายิ่งโตมันยิ่งมีเรื่องให้ทุกข์เยอะขึ้นตอนเด็กๆอาจจะยังไม่ทุกข์มากพอหรือเปล่าที่จะคือถ้าความทุกข์ยังไม่ถีบส่งนะฮะเราจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เราฝึกเรื่องนี้อย่างจะได้ยังไงครับยิ่งน้องๆไม่มีความทุกข์น้องยิ่งต้องรีบฝึกเร็วๆเลยความทุกข์มาเราได้มีการป้องกันเรามันจะได้ไม่ทุกข์เวลาความทุกข์มาเรามีการป้องกันมันจะได้ไม่ทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่ฝึกความทุกข์มาเราก็ไหลไปกับความทุกข์เราก็ทุกข์กับมันแต่ตอนนี้เริ่มมีสติที่จะฝึกการมีสติเวลามีความทุกข์มันมาแล้วนะมันมาแล้วเราเห็นมันความทุกข์จากที่ 100% มันก็ลดลงมาตามแต่เราปฏิบัติเราฝึกอย่างถ้าเราฝึกตั้งสติความทุกข์มา100ก็เหลือเพียง50 หรือ 30คือมันปล่อยวางได้ทำใจยอมรับได้ปล่อยวางได้เขาก็แก้ไขปัญหานั้นไปตามเรื่องตามเหตุปัจจัยของมันครับผมโอเคครับผมคุณวิษณุนะครับจริงๆเรื่องของสตินะครับแล้วก็การฝึกสมาธิเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องของศาสนาพุทธเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่สากลกว่านั้นนะในระดับนานาชาติก็มีการวิจัยมีการพยายามทำความเข้าใจมาในรูปแบบจิตวิทยาในรูปแบบวิทยาศาสตร์แล้วก็สถานที่ปฏิบัติธรรมหลายๆที่ก็มีคนที่นับถือศาสนาอื่นๆมาฝึกสติกันไปหมดเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคนศาสนาใดศาสนาหนึ่งแค่เป็นเรื่องที่ศาสนาพุทธอาจจะพูดถึงเยอะหน่อยแต่ว่ามันสามารถช่วยคนทุกศาสนาได้นะครับผมวันนี้นะฮะอาเสงนะครับก็จะมี PowerPoint เรื่องนึงนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องของการวิจัยเรื่องสติในระดับสากลเรื่อง mindfulness นะฮะซึ่งก็จะนำเสนอกันในตอนนี้ so you have a presentation for us about the researching in the term in mindfulness field right so please present it to us hope you can see the presentation from behind. Like Kun Singh has said, mindfulness is actually sati, translated in English as mindfulness.
actually is amazing that it is a science and can be proven by neuroscience, not just psychological, it's physiological. ก็แกนมันก็จะนำเสนอเรื่องของสตินะคะเรื่องของสติซึ่งคำว่าสติเนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะใช้คำว่า mindfulness นะคะซึ่งก็อย่างที่แกได้บอกว่าสติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความมหัศจรรย์มากนะคะซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องการพิสูจน์นะคะหรือว่าแค่เรื่องทางจิตทางใจอย่างเดียวแต่มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ในเชิงทางกายภาพด้วยนะคะ If you were to search in English keywords using mindfulness, consciousness, awareness, you get millions of hits today. ถ้าลองทำการเซิร์ชดูนะคะในเว็บไซต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราพบว่าถ้าลองเซิร์ชคำว่าเรื่องของ mindfulness อะไรต่างๆเนี่ยจะพบว่ามีเป็นล้านเซิร์ชเลยนะคะในเกี่ยวกับเรื่องสติ And actually, the first, other than saying that don't jump into the traffic, what Long Da said was Dhamma is law of nature because it's Dhammachat, so it's law of nature. ก็คำที่หลวงตาได้กล่าวไว้นะคะคือถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ยคือมันเป็นกฎของธรรมชาติหรือที่แกบอกเมื่อกี้นะคะคือ law of nature คำหนึ่งที่สะดุดใจแล้วก็สะกิดใจแกได้หลวงตาพูดก็คือว่าอย่าโดดลงไปในทางจราจรหรือกระโดดลงไปบนถนนนั้นนะ And it has taken the Western world by storm, really by storm mindfulness. So we as Asian, with the roots in Buddhism, where it is the birthplace of mindfulness or sati, you may miss out, but the West is taking this very seriously. So I've shown here, for example, you look at Time. Time is one of the leading magazines, Newsweek, CNN, Scientific America, National Geographic, Forbes, you name it. I just couldn't show here. It's talking about mindfulness, revolution, meditation, how to calm your mind, how to train your mind, etc., etc. ค่ะในเรื่องของสติเนี่ยนะคะตอนนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงกันแบบแกใช้คำว่า by storm เลยนะคะคือมันเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนาแน่นแบบเยอะมากๆคือทางโดยประเทศแถบโลกตะวันตกนะคะหรือทางพวกยุโรปอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นทั้งจะได้เห็นในทั้งนิตยสาร Scientific American, Newsweek, Time, National Geographic นะคะก็จะพูดถึงเรื่องนี้กันมากเลยทีเดียวแต่ว่าเราเนี่ยซึ่งเป็นประเทศในแถบเอเชียซึ่งเป็นต้นกำเนิดเป็นสายเลือดที่เกิดจากแห่งสติเนี่ยมันเกิดขึ้นมาที่นี่เนี่ยนะคะเรากำลังจะขาดหายและขาดสิ่งพวกนี้ไปนะคะในขณะที่ทางยุโรปทางตะวันตกเนี่ยกำลังถูกทำสิ่งเหล่านี้เข้ามาแทนที่นะคะกำลังพูดถึงกันมาก Kindly remember the picture on your right. This on the cover of National Geographic. This person putting on a lot of electrode. He's actually Lama, Tibetan Lama, and he's being actually tested on his brainwave during meditation. เห็นในภาพทางขวาไหมคะเห็นไหมภาพทางขวาเนี่ยแกให้ดูก็คือเป็นภาพที่มีคนเนี่ยมีอะไรเครื่องต่างๆเนี่ยเข้าไปแต้มที่สมองเยอะแยะไปหมดนั่นมันคือเครื่องที่เรียกว่าเครื่องวัด brainwave หรือคลื่นทางสมองซึ่งเครื่องนี้เนี่ยวัดนะคะท่านเป็นลามะเนาะคือแค่เป็นพระทิเบตนั่นเองนะคะเป็นลามะแล้วก็มีการทำงานวิจัยร่วมกันโดยการที่ให้วัดคลื่นสมองในขณะที่ทำการ meditate หรือทำการฝึกสติเจริญภาวนานะคะ
Actually, I wanted you to guess. As of today, the number of people in the United States who practice meditation, do you know the percentage? ให้ลองทายนะคะว่าในประเทศสหรัฐอเมริกามีจำนวนคนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะที่เขาทำการฝึกสมาธิฝึกสติเรื่องของ mindfulness ต่างๆนี้ลองเดาดูนะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์8%ค่ะ And the number is still growing. Even people organize at the New York subway to practice this together. I didn't show you the picture, but there are plenty of people that taking this seriously because it has a lot of benefits. For example, Bill Clinton, he suffered from cardiac problem and other stress problem, and 5-6 years ago, he turned to practice meditation. And as you can see, this is as of 2012. This news to show that the ex-president Bill Clinton took up the arts of meditation. จากจำนวน 8% ของคนสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาเริ่มฝึกนะคะฝึกเรื่องของสติฝึกภาวนาเยอะขึ้นเนี่ยหรือ meditation เนี่ยนะคะแม้กระทั่งในที่บางที่เนี่ยเขาก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างเช่นที่นิวยอร์กซับเวย์นะคะก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้วก็มากขึ้นจำนวนผู้ที่ฝึกเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เพราะว่าเขาได้รับสิ่งที่ดีๆจากการฝึกนี้นะคะและหนึ่งในตัวอย่างนั้นก็อย่างภาพที่เห็นนะคะก็คือท่านอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคือบิลคลินตันนะคะซึ่งท่านเนี่ยก็ได้มีความทุกข์อย่างมากนะคะจากเรื่องของการที่เขาเป็นโรคนะคะโรครุมเร้าเรื่องโรคหัวใจความเครียดต่างๆนะคะซึ่งเมื่อ 5-6 ปีก่อนก็ได้มีการฝึกสติเริ่มฝึกสติแล้วนะคะแล้วก็จากภาพนี้คือเมื่อในข่าวนะคะคือปี 2012 คือเมื่อประมาณสัก 5 ปีที่ผ่านมานะคะก็ได้บอกเลยนะคะว่าเขาได้เดินทางเข้าสู่กระแสของความเป็นพุทธศาสนิกชนค่ะในการฝึกปฏิบัติค่ะ Not just Bill Clinton, there are many Hollywood actors and actresses that you maybe your favorite, your idols. They are also doing meditation, but whether they are Buddhists or not, we are not sure. But there are many of them. Clint Eastwood, Jennifer Aniston, if you know some of these names. I don't watch that much of a Hollywood movie. I don't know, but they are big stars and they have openly said that they meditate. ซึ่งไม่ใช่แค่บิลคลินตันนะคะที่เขาทำการสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัตินี้แต่ว่ายังมีพวกดาราในฮอลลีวูดอีกหลายคนมากเลยค่ะที่เขามาปฏิบัติทางนี้โดยที่เราก็ไม่ได้รู้หรอกนะว่าเขานับถือศาสนาพุทธหรือไม่นับถือศาสนาพุทธนะคะแต่ว่าเขาได้ลองดำเนินการในการปฏิบัติสู่เส้นทางของสมาธิสติต่างๆนี้นะคะอย่างเช่นเจนนิเฟอร์แอนิสตันนะคะแกก็บอกว่าแกไม่ค่อยได้ดูหนังฮอลลีวูดมากหรอกนะคะแต่ว่าจะมีอีกหลายคนเลยค่ะลองไปหาดูนะคะว่ามีใครปฏิบัติบ้าง As far as mindfulness research is concerned, almost every top university in the Western world either has a dedicated department or teach courses in mindfulness or consciousness. So I give you some example here: University of Massachusetts, Stanford, Harvard, Wisconsin, University of California, you name it. There's so many, almost everyone. ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าพูดถึงงานวิจัยทั้งเรื่องของสติมันเปิดในวงกว้างมากขึ้นและเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกซึ่งมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเนี่ยไม่ใช่แค่เปิดเป็นแค่มีการเรื่องของงานวิจัยนะคะแต่เป็นการวิจัยถึงงานเฉพาะทางเลยทีเดียวเฉพาะเรื่องสติโดยเฉพาะนะคะแล้วก็มีการนำเรื่องของสติเนี่ยเข้ามาฝึกเป็นคอร์สหนึ่งในการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้ามาปฏิบัติและทดลองเรียนรู้นะคะและนั่นก็มีมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะเช่น
มหาวิทยาลัย of Massachusetts นะคะแล้วก็ Stanford Wisconsin นะคะแล้วก็ U of California ค่ะ Same thing in Europe, Oxford. Oxford is taking this a big time. They have a very important program called mindfulness-based cognitive therapy. Max Planck Institute is one of the best research institute in the world. Many other universities. So it has also take place in many European countries. ไม่ใช่เพียงแต่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกในยุโรปก็เช่นกันเช่นมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะแม็กซ์แพลงก์แล้วก็อีกหลายๆที่นะคะก็โดยเฉพาะอย่างที่ออกซฟอร์ดเนี่ยก็ได้มีการตั้งศูนย์ในเรื่องของงานวิจัยขึ้นมานะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สติในการบำบัดนะคะ For example, in the Harvard Medical School, there's a dedicated center that spend effort on mind-body medicine using meditation, using mindfulness. One more dedicated research institute, Mind and Life Institute. They have been working with Dalai Lama for over 20 years. And they have derived a lot of scientific evidence on the benefits of mindfulness meditation. ในเรื่องของงานวิจัยของเกี่ยวกับสติเนี่ยนะคะยังมีอีกหลายที่อย่างเช่นใน Harvard เนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องงานวิจัยด้านกายกับใจนะคะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วก็ในมีอยู่อีกที่หนึ่งคือสถาบันนะคะเฉพาะทางด้านสติเลยนะคะคือ My Life Institute นะคะซึ่งที่นี่เองเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือได้ทำงานร่วมกับท่านดาไลลามะของทิเบตนะคะซึ่งได้ทำงานในเรื่องของงานวิจัยนี้มาประมาณ20 กว่าปีมาแล้วนะคะแล้วก็ได้มีผลงานมากมายเลยที่มีความเด่นชัดมากว่าสติเนี่ยได้มีผลนะคะที่แท้จริงและสามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ค่ะ Just a quick let you know that there are even international conferences just focused on mindfulness or sati. For example, in 2016 in Rome, อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะว่าในระดับนานาชาติหรือในระดับสากลเนี่ยเขาได้เอาเรื่องของสติขึ้นมาเป็นการประชุมระดับนานาชาติเลยนะคะคือเน้นเฉพาะเรื่องสติอย่างเดียวโดยเฉพาะอย่างเช่นในปีที่แล้วนะคะปี 2016 ได้มีการจัดขึ้นที่กรุงโรมค่ะ and some of this maybe have gone a bit quite far. I wouldn't say too far. It's gone a bit far, and it has become businesses. For example, like this particular one called mindfulness-based stress reduction. As far as I know, it's even taught in Singapore, taught in America, of course, and participants who feel very stressed can take up this course, but they have to pay a lot of money. Unlike what Sompanas, you eat, sleep without paying a cent. So this one you pay a lot just to learn about how to do sati. ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งที่มีการนำใช้สติเข้ามาในวงการทางธุรกิจนะคะซึ่งบางทีมันก็อาจจะมากเกินไปนิดนึงเนาะแต่ว่ามันเรื่องของสติจะเห็นได้ว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนถึงขนาดเอามาเป็นธุรกิจและคนที่จะเข้าไปเนี่ยได้แก่คนที่แบบมีความเครียดสูงนะคะเอาเรื่องของการฝึกสติฝึกภาวนานี่แหละมาใช้ในการลดความเครียดในสังคมปัจจุบันนี้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในองค์กรต่างๆที่จัดพวกเหล่านี้เนี่ยคนที่จะเข้าไปค่ะต้องจ่ายเงินอย่างมากไม่เหมือนกับวัดในบ้านเราอย่างเช่นแกยกตัวอย่างที่วัดป่าสมภารที่แกเคยไปเนาะนะคะก็ไม่ได้ต้องเสียเงินอะไรไม่ได้เรียกที่วัดไม่ได้เรียกร้องนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคอร์สเหล่านี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่แพงมากในการที่จะเข้าไปฝึกฝนนะคะ So it's happening in many places, like UCLA, like
University of Bengal, they offer courses that you can not only just research, you can attend the courses. As you can see, this is the in the West they take this as non-religion, but of course we will talk about there are some differences later. อย่างเช่นในมหาวิทยาลัยอีกแห่งเช่น UCLA เนี่ยนะคะก็ได้มีการจัดเปิดคอร์สกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อจะให้นักศึกษานะคะให้ได้รับโอกาสในเรื่องของการที่เข้ามาฝึกสติโดยที่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้พูดถึงว่าคุณนับถือศาสนาอะไรนะคะแกบอกว่า non religion เลยคือไม่ได้พูดถึงว่าคุณจะเป็นคริสต์เป็นอิสลามหรืออะไรก็ตามแต่คุณมีกายและใจเหมือนกันเนี่ยได้ลองเข้ามาฝึกสติฝึกตามคอร์สที่ได้มีการจัดให้นะคะ Even other religion, they are talking about the benefits of mindfulness, and it's so amazing that more than 2,500 years ago, the Buddhist teaching can be so powerful, and science is only beginning to catch a glimpse. A glimpse means that just scratching the surface. How deep is this method of practicing sati? และนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะไม่ใช่แค่เพียงศาสนาพุทธนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่พิสูจน์มาได้ว่าศาสนาอื่นก็มีการพูดถึงในเรื่องของใจนะคะเรื่องของสติเช่นกันและเป็นเรื่องที่Amazing มากๆเลยนะคะคือเรื่องน่าประหลาดใจมากคือว่าพระพุทธศาสนาได้ถูกสอนแล้วก็เผยแผ่ขึ้นมาเนี่ย 2,500 กว่าปีมาแล้วนะคะแต่ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์หรือวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งได้มีการพูดถึงในเรื่องนี้นะคะและการพูดถึงหรือการทำงานวิจัยในเรื่องของสติต่างๆเหล่านี้ก็เพียงแค่เป็นการสะกิดผิวเท่านั้นเองเท่าที่แกได้สังเกตมานะคะ The benefits is in social and society application in health. Modern people, I believe even as young as you are, you feel a lot of stress. That will affect you in many ways, your health, your study, your work. But mindfulness could help. And so is in education, prison corrections, institution, in politics, in business, training of soldiers is actually being used in many areas now. ประโยชน์ของสติเนี่ยมันเห็นได้ชัดแล้วก็เป็นรูปธรรมมากในสังคมยุคปัจจุบันนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าแกก็บอกว่าน้องๆที่นั่งอยู่ในด้านที่นี้เนี่ยแน่นอนว่าคิดว่าทุกคนต้องมีระดับความเครียดนะคะทั้งจากการเรียนทั้งจากการชีวิตรอบตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งการที่เอาสติเข้ามาใช้เนี่ยจะสามารถช่วยบรรเทาทั้งเรื่องพอความเครียดน้อยลงสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะช่วยในเรื่องของการศึกษาด้วยนะคะแล้วก็บางหลายที่ก็เอาไปใช้ในถึงกับพวกของราชทัณฑ์นะคะระบบของกรมราชทัณฑ์แล้วก็เรื่องของการเมืองด้านวงการธุรกิจแล้วก็เรื่องของการฝึกทหารด้วย For example, in UK, they have something called mindful schools. Actually, by teaching the children, students about mindfulness, actually improve their attention, allows them to make friends instead of bullying others or being get bullied, have more compassion, more steady, regulate their emotions, so on and so forth. Even in Singapore, I heard beginning of this year, they have also introduced to some school, and they're going to increase to more and more schools. ตัวอย่างการศึกษาในประเทศอังกฤษนะคะก็มีโรงเรียนแห่งสติขึ้นมาแล้วนะคะโดยที่ให้คุณครูและนักเรียนเนี่ยได้รับประโยชน์ร่วมกันจากการปฏิบัติเรื่องของสตินี้ซึ่งพบว่าเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในความใส่ใจทำให้เด็กเนี่ยมีความตั้งใจในการเรียนเยอะขึ้นควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นมีความสงบแล้วก็มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะคะและแม้แต่ในประเทศสิงคโปร์ตอนนี้เองนะคะก็ได้มีการนำเรื่องของสติเนี่ยเข้าไปกับในโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็จะมีการขยายเพิ่มขึ้นอีก This picture show you
some examples of young students practicing sati. But there are many different methods of practicing sati. Maybe this is just one of the many methods. ค่ะอันนี้ภาพนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างเห็นน้องๆหน้าฝรั่งใสๆเนี่ยนะคะก็มีการฝึกสติกันนะคะซึ่งในการฝึกสตินั้นก็แกก็บอกว่ามันมีหลายรูปแบบนะคะที่จะได้ปฏิบัตินะคะซึ่งมันไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียวมันมีหลายรูปแบบ This one is Cambridge. It's a course open to all the undergraduates. ในมหาลัยเคมบริดจ์ก็เช่นกันนะคะก็คือมีการเปิดคอร์สนะคะซึ่งเอามาให้สำหรับคนที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสตินะคะ We talk about also in businesses, and you may not know how many companies are tapping on the strength of mindfulness to do business. Actually, the top example is Google. I'm sure you know Google as a company, right? เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือว่าตอนนี้ในโลกของธุรกิจเนี่ยได้มีการพูดถึงและขยายวงกว้างในเรื่องของสตินะคะเข้าไปในบริษัทต่างๆมากมายเลยทีเดียวซึ่งน้องๆอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีบริษัทที่มากมายแค่ไหนในการที่เขาเอาสติเข้าไปใช้ในการบริหารธุรกิจนะคะเอาจุดแข็งของสติมาใช้และหนึ่งในนั้นค่ะที่เรารู้จักกันคือ Google I believe it's maybe like 4 or 5 years ago, set up an institute they call it Search Inside Yourself Leadership Institute to teach both their staff and also to offer to outside people. And you can search this website called siyli.org. อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะคะที่ Google เขาได้ทำเขาตั้งสถาบันนะคะเป็นสถาบันผู้นำในการค้นหาภายในของตัวเองนะคะซึ่งปกติ Google Search ไปข้างนอกเนาะแต่อันนี้เป็นการ Search ภายในตัวเองนะคะตั้งมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนแล้วก็มีการเปิดไอ้เรื่องสถาบันเหล่านี้ให้เพื่อเอื้อให้ทางเจ้าหน้าที่หรือสตาฟเนี่ยได้เข้าไปลองใช้บริการที่สถาบันนี้นะคะแล้วก็มีการแบ่งปันให้กับคนภายนอกด้วยซึ่งสามารถเซิร์ชได้ในเว็บไซต์ตามนี้นะคะ siyli.org ค่ะ You can read about all the benefits of practicing Satina from the website. So this page clearly said that SIYLI, Search Inside Yourself, is actually born at Google and based on neuroscience. แล้วก็ใน Google นะคะในเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ได้พูดถึงว่าการเซิร์ชภายในของตัวเองนะคะการค้นหาภายในตัวเองค้นหาตัวเองนั่นเองนะคะโดยที่มีการใช้พื้นฐานของเรื่องของ neuroscience เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ Next one is maybe a bit go a bit tougher, but then it's about mind and brain. What practicing sati could change your brain. It is not just psychology. When you read and say, "Oh, you remember nothing happened," it really something happens to your brain. I didn't know about this, but when I heard Long Da told me, based on my very little, not much understanding of Thai, but he said, when you practice, first thing, you must overcome your drowsiness or your sleepiness, number one. So I was thinking, why? And then he said, when you are able to overcome your drowsiness, and when you wake up from that, while you are practicing Satiya, the world is very bright. You see a different world, and you have to keep repeating doing this. Your level will improve. So I was wondering, it must have some truth. It must have some scientific basis, and that's why I started to look into all this neuroscience thing, trying to relate what he taught us
and the community of neuroscience research. ณตอนนี้นะคะจะเข้าสู่เรื่องที่มันอาจจะลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะหรือเป็นเรื่องที่อาจจะหนักขึ้นไปอีกนิดสำหรับน้องๆนะคะแต่คงไม่หนักไปสำหรับที่นี้เนาะค่ะจากตรงนี้ไปแกกำลังจะบอกเล่าให้ฟังว่าเรื่องของสตินะคะในการฝึกสติมันสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้นะคะซึ่งสมองน้องๆก็เช่นกันนะคะถ้ามีการฝึกสติก็สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงกลไกทางสมองได้ซึ่งนั่นเองเนี่ยแกเคยจำได้ว่าหลวงตาเนี่ยเคยบอกว่านะคะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องผ่านไปให้ได้คือต้องผ่านความง่วงนะคะคือเหมือนนิวรณ์ตัวแรกเนาะต้องผ่านความง่วงไปให้ได้ซึ่งแกก็สงสัยว่าทำไมต้องเป็นความง่วงต้องจัดการความง่วงไปให้ได้ซึ่งหลวงตาก็บอกต่อว่าถ้าเราผ่านความง่วงได้แล้วเนี่ยมันจะเข้าไปในอีกโลกหนึ่งที่มันมีความสว่างกว่าสว่างขึ้นแล้วก็จะเข้าใจเห็นอะไรเข้าไปลึกๆมากขึ้นนะคะพอแกปฏิบัติแกก็ใช่มันมีจุดของพอเรากำลังง่วงๆแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะแสดงว่ามันต้องมีบางอย่างที่เข้าไปมีผลและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมองนะคะเพราะสมองที่เราเห็นหรือว่าที่เราจำที่เราอะไรเนี่ยนะคะนึกว่ามันไม่มีผลนะแต่จริงๆมันล้วนมีผลทางสมองทั้งสิ้นค่ะ I'll come back to this one later on, but this is the evolution of the human brain based on fossil that the scientific community has found almost like 7-8 million years ago. As you can see this chart, it shows that our skull, which is directly correlate to our brain size, has actually increased over the course of evolution. ภาพนี้นะคะดูดีๆนะคะมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการทางสมองของมนุษย์อันนี้ได้จากการวิจัยการศึกษาจากฟอสซิลของโครงกระดูกของมนุษย์ค่ะว่าตั้งแต่ 4.5 ล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยสมองคนเราเนี่ยได้มีวิวัฒนาการจากในอดีตเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ Just interestingly, just for your information, the brain size increases to a maximum probably like 10-20,000 years ago, but our brain size is reducing. The trend is reducing. If we put it plainly, is that we are less intelligent than before, but this is besides the point of sati, not just to have that to show that curve. สิ่งที่น่าสนใจจากกราฟนี้นะคะถ้าน้องๆมองดูดีๆนะจากตัวซ้ายมือสุดที่เรานั่งดูนะคะจะพบว่าสมองเราเนี่ยนะคะมีวิวัฒนาการที่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆตลอด 4-5 ล้านปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็สมองจะโตขึ้นจนมาถึงโฮโมแซเปียนส์นะคะโฮโมซาเปียนซาเปียนส์เนี่ยนะคะและเห็นคำว่าอัสไหมคะมันดรอปลงสมองเคยมีความใหญ่มีแนวโน้มที่ฉลาดขึ้นจนเมื่อไม่ประมาณสัก10,000 ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะปรากฏว่ามันมีการดรอปลงมาค่ะนั่นหมายถึงเราน่าจะมีแนวโน้มทางสมองที่โง่ลงหรือฉลาดน้อยลงค่ะว่าอันนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับฝึกสตินะคะ Again, this so-called triune brain theory divides our brain into 3 major parts. The first part, this color right inside, is called the reptilian brain. That means we evolved from like snakes, crocodile, it's almost the same. ค่ะดูภาพนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีสมองแบบ reptilian triune brain theory นะคะซึ่งทฤษฎีที่ว่านี้เนี่ยมันจะประกอบด้วย3ส่วนนะคะสมองนี่จะมีทั้งหมด3ส่วนแรกเลยค่ะสีส้มๆนะคะเรียกว่า reptilian brain นะคะซึ่งเป็นสมอง
ที่มีวิวัฒนาการมาจากพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆเช่นพวกจระเข้งูอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ And then we evolved another layer called the middle brain or midbrain. As you can see, the center part. This is called midbrain or limbic system or mammalian brain. Mammalian is mammals. So when we evolve, as you can see, why our brain increased in size, right? So from reptile to mammalian, and then to a new brain, which is the thinking brain. จากนั้นนะคะสมองส่วนที่เป็นสมองเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนะคะที่มันเป็นตัวสีส้มๆนี้นะคะก็ได้มีวิวัฒนาการขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในสมองของมนุษย์ซึ่งเป็นวิวัฒนาการที่มาจากเรื่องของเป็นสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะหรือที่เรียกว่า limbic system ด้วยหรือเรียกว่า mammalian brain เนี่ยนะคะก็คือสมองเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะวิวัฒนาการต่างๆเหล่านี้และอีกระดับหนึ่งของวิวัฒนาการของสมองของเราเรียกว่าสมองส่วนที่เรียกว่า new brain นะคะ This picture, kindly take a closer look, right? The market monkey is those that you can find along roadside of Khao Yai National Park or other national park. Orangutan is apes, chimpanzee, also apes primate, and you can see that their brain size is approximately 400 grams, and the human is 1,350. But most importantly is that you look at the forehead between a chimpanzee and a human. This forehead or the new brain is the one that has changed over time. ภาพนี้แกบอกว่าให้ดูดีๆนะคะเราดูบรรพบุรุษเราเนาะนะคะเริ่มจากไอ้เจ้าตัวข้างล่างสุดนะคะแกพูดถึงว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็คือไอ้เจ้าลิงทั่วไปที่เราไปเขาใหญ่นะคะเราก็จะเห็นเนาะก็จะเป็นหัวกะโหลกเล็กๆนะคะอยู่ข้างล่างนั้นก็มีขนาดสมองเพียงแค่100 กรัมเท่านั้นเองจากนั้นถัดมาเราก็จะเห็นว่าเราอูรังอุตังค่ะก็เริ่มฉลาดขึ้นนะคะโดยที่มีขนาดสมองใน400 กรัมเท่ากับลิงชิมแปนซีนะคะแล้วก็พอมาดูขนาดสมองของมนุษย์เนี่ยจะมีขนาดถึง 1,350 กรัมนะคะแต่สิ่งที่ให้ดูเป็นพิเศษค่ะเห็นความแตกต่างนะคะด้านหน้าค่ะสมองส่วนหน้าหรือตรงด้านหน้าผากนั่นเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างลิงชิมแปนซีกับสมองของกระโหลกของมนุษย์เนี่ยนะคะจะพบเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่มีความแตกต่างกันอย่างยิ่งค่ะ So with this understanding, we look at the tribal brain theory, the three-part brain again. The reptilian brain is for our survival, our coordination, our instinct. It's actually programmed in the gene. ค่ะจากความเข้าใจเรื่ององค์ประกอบของสมองนะคะของเจ้าสมอง3ส่วนนั้นนะคะมาดูส่วนแรกกันนะคะส่วนแรกที่เป็นสมองส่วนพวกสัตว์เลื้อยคลานเนาะสมองพวกนี้เนี่ยจะเป็นสมองแห่งการเอาชีวิตรอดคือเป็นสมองแห่งสัญชาตญาณการกระทำต่างๆที่จะออกไปโดยสัญชาตญาณการบาลานซ์ตัวเองโคออร์ดิเนชันต่างๆเนี่ยนะคะพวกนี้จะถูกฝังอยู่ในยีนของเราค่ะ And then we evolve to a limbic system or mammalian brain. This is your emotional brain. The reptile isn't very emotional, but apes and dogs and so on more emotional. So this is a limbic system. จากนั้นนะคะดูสมองถัดมาคือที่เรียกว่า limbic system หรือเป็นสมองในส่วนของพวกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะพวกนี้จะเป็นสมองในส่วนของอารมณ์ค่ะนั้นสมองส่วนแรกที่เป็นสมองสัญชาตญาณคือสมองสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันไม่ค่อยมีอารมณ์เยอะนะแต่พอมีสมองในส่วนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเข้ามาเนี่ยมันจะมีอารมณ์ต่างๆเข้าไปมีเกี่ยวข้องต่อปฏิกิริยาของมนุษย์ค่ะก็จะเรียกว่า limbic system. Then the new brain is the one that we learn languages, we learn mathematics, we organize, we manage arts and creativity and so on. This is the new cortex. และสมองส่วนสุดท้ายนะคะที่เรียกว่า new brain หรือว่า neocortex นี่นะคะ
คือเป็นสมองส่วนที่ใช้ในเรื่องของการวางแผนจัดการซึ่งมนุษย์เนี่ยมีใหญ่มากนะคะทั้งเรื่องของศิลปะเรื่องของการคำนวณภาษานะคะการวิเคราะห์จัดการ Just give you another overall view of the brain. We also have a system right in the brain, and neuroscientists has already found exactly where a reward system. For example, you eat something nice, or some very bad other people push drugs, or even certain games, you can get addicted, and the reward system is sitting in your brain. And you can see that this picture here, illustration here, pinpoint the location. It's called nucleus accumbens. But never mind, don't need to know the exact detail. But then that science have, pretty well identified different segment of the brain responsible for different functions, including like memory, judgment, movement planning, our sense of, our vision, our hearing, etc., etc. ค่ะและนี่ก็ให้ดูนะคะเป็นภาพสมองในภาพกว้างๆนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในสมองคนเราเนี่ยณขณะนี้เนี่ยในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าในงานวิจัยตอนนี้สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าในแต่ละตำแหน่งของสมองเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรและสิ่งหนึ่งที่ได้พบก็คือเรื่องของ reward system นะคะเป็นเรื่องของเช่นว่าเรากินอะไรอร่อยเข้าไปคนไหนไม่ดีติดยาติดเกมอะไรอย่างนี้นะคะคือมันถูกฝังอยู่ในสมองอยู่ส่วนตำแหน่งที่เรียกว่า reward system มันอยู่ตรงนั้นนะคะใครไม่มีตรงนี้ก็อาจจะไม่ติดนะคะก็ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ทำให้เห็นได้ชัดว่าตรงไหนเราได้ยินตรงไหนเราเห็นภาพนะคะในสมองมันมีอยู่ข้างในนั้นทั้งหมดนั้นนะคะ Also with this kind of brain, we think all the time, but we still cannot pinpoint where our thought arises. But never mind this, I will show the next one. Sorry, how many of you are actually computer or IT engineering? มีใครเป็นวิศวกรทางด้าน IT บ้างไหมคะวิศวะคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆมีไหมคะใครเรียนด้านนี้อยู่บ้างไหมคะไม่มีนะ Okay, maybe I'm going to skip this one. If you are, you will find that this is pretty relevant. In fact, many things we don't think we are emotional. So sometimes in English we say you are emotional animal. And the emotion actually comes from our mammalian brain. And many a times this responds faster than your logical brain. So it's called emotional override. And scientists have found which part of the brain is responsible for this deep emotion. It's called amygdala. And there's a term that you can search. It's called amygdala hijack. ค่ะภาพนี้คือแสดงให้เห็นถึงเรื่องสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะในกลุ่มสัตว์จำพวกนี้ก็จะเรียกว่าเป็น emotional animal นะคะคือสัตว์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์นั่นเองนะคะคือในสมองของสัตว์กลุ่มประเภทนี้นะคะหรือในสมองของสมองในส่วนนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าหลักคิดทางอารมณ์ค่ะคืออารมณ์เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทแสดงออกมากนะคะโดยเข้าไปอยู่ในส่วนของสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิเดลานะคะคำว่าไฮแจ็คก็คือเข้าเป็นหลักคิดนั่นเองไอ้ตัวนี้แหละค่ะที่เข้าไปทำให้เกิดอารมณ์ But this is very important for our species survival. So imagine you step on something soft and long and curvy. First thing, you don't think, you jump. You jump away because the first thing is that it could be a snake, it could be a poisonous snake. You jump first. No thinking needed. And
this is really for our species survivor. แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในสมองส่วนอะมิเกดาเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากกับความอยู่รอดของชีวิตมนุษย์นะคะเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงอย่างเช่นถ้าน้องเดินไปแล้วไปเหยียบอะไรบางอย่างยาวๆนิ่มๆสิ่งแรกก็คือกระโดดเหย่งออกมาเลยเพราะว่ามันอาจจะมันอาจจะเป็นงูหรืออะไรต่างๆนี่นะคะคือคิดไปแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะทำให้เราถอยออก So if you live in the jungle, like probably a few thousand years ago, if we think for 3 seconds or 4 seconds whether it is a snake, that person would have been dead and he would be bitten by the cobra. So therefore, this is evolution. We need this survivor instinct. อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราอยู่ในโลกของอดีตนะคะซึ่งเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำในป่าต่างๆเนี่ยนะคะหากว่าเรามีสมองในการคิดอยู่นั่นแหละว่ามันจะใช่งูไม่ใช่งูแม้เพียง 3-4 นาทีเนี่ยถ้าเอามัวแต่คิดโดยที่ไม่มีสมองส่วนนี้สั่งการให้ตอบสนองอย่างฉับพลันทันทีเนี่ยนะคะก็อาจจะโดนอะไรบางอย่างจากการกินเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่มันนั่งซุ่มอยู่นี่ก็คือวิวัฒนาการหนึ่งของสมองนะคะที่เข้ามามีบทบาทต่อการดำรงความอยู่รอด I will skip this one, but I need to introduce a few terms. Our eyes, our ears, our nose, our taste, our skin, they are all our senses. They are so-called stimulus. And the stimulus go into a place called the thalamus, again in the limbic system. But our brain is parallel processing, meaning to say that it will send this information to amygdala, as well as send this to our thinking brain. But it is very, very short connection from senses to reach the amygdala. And that's why our response, emotional response is very, very fast. Either it's fear, threat, etc. We just react. But the longer path to go to our thinking brain takes a longer time. So our first reaction without sati is amygdala reaction. ก็อันนี้เป็นภาพบรรยายอันนึงที่บอกว่าเป็นเรื่องของการรักคิดทางอารมณ์นะคะคือในร่างกายของเรานะคะหูตาจมูกผิวหนังเนี่ยเป็นจุดที่เรารับสัมผัสเนาะเป็นจุดที่เขาเหมือนกับถ้าศาสนาพุทธคือพวกอายตนะนั่นเองนะคะจุดที่รับสัมผัสพอได้รับสัมผัสมาเนี่ยมันผ่านสัมผัสถ้าเป็นส่วนที่เป็นได้รับสัมผัสแบบสั้นๆนะคะจะเข้ามาสู่ส่วนที่เรียกว่าเป็นสมองส่วนอะมิเกดาแล้วก็จะมีการตอบสนองทันที Never mind, it's okay. I think you can search, you're interested, you can find a lot more of this information. But just to tell you that our fear, our anxiety, depression, bad memories, they are already traced to certain part of the brain, and the memory part is called the hippocampus, the green color. But you don't have to remember this unless you are interested, and you can use keyword search. ก็นะคะก็อันนี้จริงๆเหมือนกันจะเล่าเรื่องว่ามันมีส่วนสมองในเรื่องของถ้าเกิดมีการรักคิดเกิดขึ้นคือจริงๆมันควรจะตอบสนองไปอีกแบบหนึ่งไปเลยแต่ว่ามันเกิดการรักคิดทางอารมณ์ขึ้นคือมีการไปใส่อารมณ์เข้าไปมันก็เลยตอบสนองออกมาอีกอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์นะคะเป็นเรื่องของการไฮแจ็คนั่นเองก็อันเรื่องนี้ก็สามารถเอาไปเสิร์ชเองได้นะคะ Anyone do not fear, any one of you does not fear anything. ไม่กลัวอะไรมีไหมไม่กลัว anything at all. ในห้องนี้ไม่มีใครบ้างที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยกลัวอะไรเลยในชีวิตสักอย่างยกมือขึ้นหน่อยค่ะ If you remove your amygdala, maybe you don't fear anything. แกบอกว่า point สำคัญนะคะมันถูกเอามาใช้ในเรื่องของ neuro marketing การตลาดกับระบบประสาทนะคะโดยเฉพาะไปดึงดูดพวกผู้หญิงหรือพวกเด็กคนหนุ่มสาวต่างๆนะคะในการ
ไปดึงดูดคนพวกนี้ในเรื่องของการตลาดค่ะ And by practicing sati, you can reduce the influence all this advertisement will do to you, and you save a lot of time, money, and happiness actually. ค่ะซึ่งถ้าเราไม่ฝึกสติเนี่ยนะคะเราก็จะถูกดูดเข้าไปในโลกของโฆษณาทันทีโฆษณาชวนเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าไปดูหลักการของสมองแล้วว่ามันดึงได้เนี่ยคนพวกนี้นะคะก็เลยเอาเรื่องนี้เข้ามาเป็นตัวดึงดูดทางการตลาดซึ่งถ้าเราฝึกสติแล้วเนี่ยเราจะไม่ตกไปเป็นเหยื่อหรือเป็นจุดอ่อนของการขายต่างๆเหล่านี้ทำให้คนติดคนหลงนะคะแล้วก็จะออกไม่ได้แล้วก็ต้องคอยเสพกันเรื่อยไป I think one of the biggest finding now on when you practice sati, the changes in the brain has been detected by functional MRI. In the past, it's static, so technology has also helped to move this further to be able to monitor like water molecule flow, metabolism in the brain, so that we can pinpoint the differences between a person who meditates and a person who does not meditate, and of course the permanent structural change of a person who has meditated for a long time. สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอันใหญ่อีกอันนึงนะคะในเรื่องของการวิจัยเรื่องสมองก็คือว่าสมองมันสามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงได้นะคะซึ่งได้มีการทดสอบนะคะมีความก้าวหน้าไปโดยการทดสอบด้วยเครื่อง MRI มีการตรวจสอบติดตามการไหลของน้ำของเหลวภายในสมองมีเรื่องของเมตาบอลิซึมนะคะการเปลี่ยนแปลงสารเคมีต่างๆในสมองแล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าคนที่ฝึกกับคนไม่ฝึกเนี่ยมีลักษณะของสมองเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรคะ This is pseudo color of the neural fibers or the connection, and you can see that the resolution has reached very fine state. The neural fibers is just like your connection between neurons. Just my personal humble guess of what happened to our brain when we first study. Some of this connection actually become weakened or become strengthened because when I was when you first study and you are sleepy, but the moment why are we sleepy? Because our brain resists changes, asks you to stop, just like when you exercise, practice for let's say 10 kilometers run. You always feel tired, you don't want to run, you want to rest, and you go very slow. So the same thing as in this practicing of sati. Your brain wants you to stop. That's why you go into a drowsiness mode. But if you would overcome, just like you practice for 10 kilometers run, you go on, you press on, your stamina, your muscle will all change. So the same thing in sati. If you want to go fast, you must overcome the drowsiness. And I think it's because your brain is trying to change, but will tell you, come on, I resist change. Stop, go into sleep mode. So if you go into sleep, your brain wouldn't change, and our sati would not grow. ค่ะและจากภาพนี้นะคะทำให้เห็นจาก MRI ทำให้เห็น neurofiber น้องๆเคยเห็นเส้นประสาทในสมองตัวเองไหมและนี่คือภาพจริงนะคะคือในสมองเนี่ยมันตอนนี้วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์สามารถเข้าไปดูในเรื่องของการทำงานของสมองได้ว่ามันมีการเชื่อมต่อกันแบบไหนนะคะแล้วในระบบในประสาทสัมผัสซึ่งแกก็จากการจากการที่ในความหมายที่ตีความของแกเองเนี่ยนะคะก็คือว่าเวลาฝึกสติเนี่ยบางส่วนของการเชื่อมต่อของเส้นประสาทภายในสมองเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้แข็งขึ้นหรือบางเส้นจะอ่อนลงได้จากการฝึกสตินั่นเองอย่างเช่นว่าตอนที่กำลังง่วงนอนอยู่เนี่ยง่วงเพราะอะไรง่วงเพราะว่าสมองเนี่ยแกก็คิดเอาเองเนาะว่าน่าจะเป็นสาเหตุเนี่ยนะคะคือว่าสมองเนี่ยมันกำลังต้านคือมันเคยหลับนิ่งอยู่นานแล้วมันไม่อยากฝึกอ่ะแล้วมันก็ต้านว่า
ไม่อยากทำก็เลยพยายามดึงเราให้จมลงอยู่ในความง่วงแล้วแต่ว่าถ้าเราฝึกต่อมันลุกขึ้นมาวิ่งต่ออีก10 กิโลเมตรไม่ฉันจะสู้ฉันจะไม่นอนฉันจะไม่หลับมันก็จะสามารถไปเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อได้นะคะเช่นเดียวกันกับเรื่องของสมองถ้าเรา go on ต่อไปอีกคือเราฝึกต่อนั่งต่อซิไหนมันจะเป็นยังไงฝึกต่อไม่ง่วงไม่หลับฝืนต่อไปเนี่ยนั่นหมายความว่ามันก็จะสามารถไปเปลี่ยนโครงสร้างทางสมองหรือว่าการเชื่อมต่อทางสมองนั้นได้แต่ถ้าหากง่วงเมื่อไหร่ยอมแพ้เมื่อไหร่ก็จบหมายความว่าเราก็โง่อยู่ที่เดิมหรืออาจจะโง่ลงค่ะ I think I realized that I shouldn't bore you with too much detail, so I will skip the few slides. These are the areas that really mindfulness changes a specific part of the brain. These are by scientists as well as he practiced meditation and he used himself to run the functional MRI scan and then measure quite a number of people on the which part has actually changed. So all these are just research, tens of thousands of research papers these days on the brain actually change when you meditate. ค่ะก็ไม่อยากให้เสียเวลามากในเรื่องนี้นะคะก็จะสกิปไปนะคะอย่างหนึ่งก็ที่ทำให้เห็นภาพในบางสไลด์นะคะก็คือว่าบางด็อกเตอร์คุณหมอบางท่านก็ใช้ตัวเองเนี่ยแหละค่ะในการทดสอบให้เห็นถึงก่อนและหลังของการฝึกสมาธินะคะแล้วก็มีงานวิจัยต่างๆมากมายที่ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของขนาดสมองอย่างมีนัยสำคัญในการที่เราฝึกกับไม่ฝึกนะคะคนเริ่มต้นฝึกปฏิบัติสติกับอีกคนนึงยังไม่เคยปลุกสติเลยหรือกับอีกคนนึงปฏิบัติมายาวนานแล้วก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็สามารถไปเซิร์ชดูได้ในโลกออนไลน์เยอะแยะมากเลยนะคะและสุดท้ายที่แกสรุปก็คือว่าสิ่งทั้งหมดที่ได้เล่ามาวันนี้คือกำลังจะบอกว่าสตินี่เองค่ะถ้าเราปลุกมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้ค่ะ Maybe just sum up something called neuroplasticity. That means the brain. People think that the brain stopped changing, developing after we've crossed 25 years, but it's not true. Until the day we die, the brain cell can still grow. That means you could have more neurons, you could have more different connections and so on, as long as you train your brain. And the important thing that changed is really the prefrontal cortex, the hippocampus, amygdala, so on and so forth. But Buddhism or Sati is not theory. I'm showing you to tell you that these are all real. They are physiological, but finally is that you have to practice it. It's not about listening to theory. It's about you try it. So I'm actually very grateful to Long Ta, to Ne, and to many people who have just asked me, just try it. And even Buddha said, you don't have to believe, just try it, verify it yourself. So nothing beats that you try it. And even as little as 8 weeks, if you were to practice it consistently, your brain could change for the better. So this is about brain structural change together with mindfulness. Practice is real and anyone can achieve it. ในสุดท้ายนี้นะคะแกก็บอกว่าไอ้ที่เราเคยคิดว่าอายุ35 ปีสมองจะหยุดโตเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่สมองมันสามารถที่จะมีการโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตราบใดก็ตามที่เรายังฝึกมันนะคะโดยเฉพาะในสมองส่วนหน้าที่แกทำชี้ให้ดูเนี่ยนะคะแต่ว่าสติเนี่ยไม่ใช่เรื่องของแค่ทฤษฎีแล้วมานั่งฟังแล้วคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนั้นแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคือต้องลองแกก็บอกว่าขอบคุณหลวงตานะคะแล้วก็ขอบคุณอื่นๆที่ทำให้แกได้เข้ามามีโอกาสในเรื่องของการลองพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อแต่ให้ลองด้วยตัวเองนะคะซึ่งหากลองเองเนี่ยบางทีเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ละมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปอย่างไม่น่าเชื่อนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยและนั่นก็คือสิ่งที่ข้อสรุปของแกในวันนี้คือว่าการฝึกสตินั้น
เป็นเรื่องจริงและเป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้ขอบคุณค่ะตื่นมีคนหลับอย่างจริงจังหลายคนมากเลยนะฮะก็เมื่อกี้สิ่งที่ดร.เสกได้พูดถึงนะครับเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางสมองนะครับแล้วก็ลิงก์กับเรื่องสติเพื่อเราเห็นว่าในกระบวนการรับสารทางภายนอกของสมองเราเนี่ยมันมีกระบวนการอัตโนมัติอยู่ในหัวของเราที่ทำให้เรามีปฏิกิริยาทางอารมณ์โดยไม่ผ่านความคิดอยู่เสมอมากๆแล้วก็อย่างเช่นเราดมอะไรเข้าไปเราอาจจะอารมณ์ดีอาจจะอารมณ์เสียสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยไม่ผ่านความคิดนะครับและเมื่อไม่ผ่านความคิดอารมณ์นั้นก็จะเข้าครอบคลุมเราครอบคลุมพฤติกรรมเราครอบคลุมการตอบโต้ของเราแต่ว่าในขณะเดียวกันการฝึกสติคือการรู้เท่าทันกระบวนการนั้นในสมองเรานะฮะแล้วก็นำมาซึ่งการควบคุมไม่ให้เกิดภาวะที่จะตอบสนองโดยใช้สัญชาตญาณทางอารมณ์เพียงอย่างเดียวแต่ว่ามีสติคอยควบคุมอยู่อีกทีนะครับเราก็ได้ยินคนพูดกันเสมอว่าคนเป็นคนเราต้องมีสตินะครับแต่ว่าเมื่อกี้เป็นการโชว์ให้เห็นภาพจริงๆว่าคำว่ามีสติในเชิงวิทยาศาสตร์นั้นเป็นอย่างไรนะฮะโอเคครับตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงบ่าย3 โมงนะครับแต่ว่าเรายังไม่จบกันนะพี่สโนครับเมื่อกี้ได้รับมุมมองที่เป็นวิทยาศาสตร์มากๆนะครับผมแต่ว่ามุมมองที่เป็นการเข้าวัดเนี่ยมันก็เรียนรู้อีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้ผ่านทางการใช้ตัวเลขหรือว่าใช้ชื่อทางวิทยาศาสตร์หรือเข้าใจกระบวนการทางสมองแต่ว่ามันจะมีคำพูดอาการลิโกที่รู้ได้ด้วยตนเองนะฮะก็อยากให้พี่สโนเล่าเรื่องกระบวนการการเรียนรู้เนี่ยว่าจากอ่านหนังสือมันรู้แค่ไหนจากฟังหลวงพ่อพูดรู้แค่ไหนจากฝึกรู้แค่ไหนและอะไรคืออุปสรรคที่สำคัญสุดในการเรียนรู้ในเรื่องสติอะไรคืออุปสรรคความขี้เกียจมันไม่ได้ดั่งใจความง่วงหลายอย่างเป็นอุปสรรคความง่วงนี่ตอนนี้หลายคนกำลังเป็นอุปสรรคนะครับความง่วงเป็นอุปสรรคมากแล้วเริ่มใหม่ๆคือมันไม่เห็นผลเกิดการท้อแท้ใจเกิดความเบื่อหน่ายมันเป็นอุปสรรคทั้งนั้นความง่วงเป็นอุปสรรคอย่างมากอันดับแรกความง่วงคือทุกคนทำอะไรก็หวังผลได้กับตัวเองให้มันเกิดผลกับตัวเองแต่พอมาเจอตรงนี้การเดินทางของเรามันเหมือนมีอุปสรรคมันไม่สามารถผ่านด่านตรงนี้ได้มันไม่สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ความง่วงเป็นตัวสกัดกั้นถ้าเมื่อไหร่เราผ่านความง่วงไปได้จิตเราก็จะสว่างเมื่อสว่างเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ลึกกว่านั้นได้ค่ะผ่านยังไงครับความง่วงคือความง่วงที่มองมันเป็นอาการอย่างหนึ่งของจิตเราขยี้ตาอยู่ฟังไว้นะครับความง่วงผ่านยังไงนะมันเป็นอาการของจิตคือมันเหมือนกับมันเข้ามามันทำให้จิตที่เคยผ่องใสอ่ะมันมีความมัวหมองมันไม่บริสุทธิ์มันเหมือนกับมีอะไรทำให้ภาพมันมัวไม่ชัดเจนแต่เมื่อเราผ่านความง่วงใช้สติกับจิตที่มีสติควบคุมอ่ะผลักดันตรงนั้นน่ะทำให้จิตเราเข้มแข็งแล้วผ่านความง่วงเข้าไปเมื่อทางลบความง่วงเข้าไปแล้วก็จิตสว่างความผ่องใสก็เกิดขึ้นการดำเนินได้ต่อไปแต่เกิดมีความง่วงมีความคิดมากๆมีตัวขี้เกียจตัวเบื่อหน่ายมันไม่ผ่านไม่ได้ตัวนี้มันผ่านไม่ได้เพราะอะไรตัวพวกนี้จะปิดกั้นจิตคือสิ่งเหล่านี้มันจะแข็งแรงก็เมื่อทำซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่มันต้องฝึกบ่อยๆนะใหม่ๆแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามส่วนแต่ว่าถ้าเราฝึกไปจิตมันเกิดความเคยชินเมื่อจิตเกิดความเคยชินสิ่งพวกนี้มันเหมือนกับสิ่งที่มากระทบแล้วก็หายเพราะมันไม่มีตัวตนอะไรมันแค่เข้ามากระทบกับเราแล้วมันก็หายไปเมื่อเราฝึกสติดีๆเราจะเห็นมันเป็นเพียงอาการที่เข้ามาและอาการนั้นก็จะหายไปเหลือความผ่องใสของจิตของเราคือถ้าเราดูตามชาที่ทางดร.เสงพูดเมื่อกี้อาจจะเหมือนกันวางระบบทางประสาทไปนะครับอันนี้พี่ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะเพราะว่าเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ฟังไปเท่านั้นแหละตัวคุณต้มไม่ได้รู้สึกไม่ได้คือเหมือนศาสนาพุทธจริง
มันมีวิธีการเข้าหาหลายทางมากทั้งทางเช่นนี้หรือว่าทางที่รู้ด้วยตัวเองคือใช้ประสบการณ์ที่ดังเราไม่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเลขหรือให้ผู้อื่นทราบเลยนะเมื่อเกิดการทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาครับผมเมื่อเกิดทำบ่อยๆเกิดความเคยชินในการกระทำนั้นๆการอ่านหนังสือมีประโยชน์ขนาดไหนครับมีค่ะมันเหมือนแนวทางให้เราปฏิบัติแต่หนังสือก็ไม่ใช่ของจริงต้องทำเองต้องปฏิบัติเองต้องเจอเองมันจะเป็นของจริงบอกความง่วงคนก็ฟังความง่วงก็อย่างนี้แต่พอมาเจอเข้าจริงๆความง่วงน่ากลัวนะกว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายไปวัดหลวงตากี่ครั้งก็ง่วงทุกครั้งแต่ก็ผ่านมาได้ก็อาศัยการทำบ่อยๆทำบ่อยๆอาศัยการฝึกมันต้องฝึกสิ่งพวกนี้ต้องลงมือทำเพียงแต่พูดมันเข้าไม่ถึงแต่เมื่อไหร่เราปฏิบัติสิ่งพวกนี้เราจะเข้าถึงมันรู้จักมันด้วยตัวเราเองเราเห็นทราบซึ้งของมันสมมติน้องๆฟังอยู่เนี่ยครับอายุยังน้อยก็อยู่ยังอาจจะไม่ได้ศึกษาธรรมมาเท่าพอสมควรคำว่าศีลสมาธิปัญญาครับจะอธิบายให้คร่าวที่สุดให้เด็กๆเข้าใจได้ยังไงศีลสมาธิปัญญาอันนี้ถามว่าพี่หนูเป็นคนรักษาศีลไหมพี่หนูไม่ได้รักษาศีลพูดตามตรงไม่ได้รักษาศีลอะไรเลยสักข้อแต่พี่หนูมาดูที่จิตตัวเองจิตคิดอกุศลไหมคิดเป็นกุศลไหมถ้าจิตเริ่มคิดอกุศลคิดจะเอาเปรียบผู้อื่นคิดจะเบียดเบียนผู้อื่นพี่หนูรู้แล้วนะเริ่มคิดไม่ดีเริ่มคิดอกุศลแล้วนะพี่หนูตัดเลยไม่เอาแต่ถ้าบอกว่าเรื่องศีลต้องทำผิดถึงจะผิดศีลแต่เราไม่ดูต้นตอของจิตเราอ่ะวันเริ่มที่จะคิดเริ่มที่จะเอาเปรียบคนอื่นอ่ะแต่มันผิดต่อเมื่อมีการกระทำเกิดขึ้นแต่จริงๆมันเริ่มที่จิตเราถ้าเราดูต้นจิตไม่มีทางผิดศีลหรอกเพราะอะไรเพราะเกิดการยั้งคิดอ่ะคือหลายคนมาคิดว่าเป็นชาวพุทธต้องรักษาศีลแต่จริงๆถ้าเรารักษาสติปุ๊บมันไม่ได้ทำผิดไม่ทำผิดศีลเลยอัตโนมัติเพราะเราจะรู้ตัวว่าอะไรผิดอะไรถูกเกิดการยั้งคิดเพราะฉะนั้นศีลมันเป็นเรื่องของการกระทำซึ่งทำไปแล้วห้ามที่การกระทำแต่ว่าถ้าเราห้ามตั้งแต่ต้นทางคือที่ความคิดการกระทำก็จะไม่เกิดโอเคแล้วทุกสิ่งเหล่านี้ครับคือพี่สโนอยู่ดีก็มีความทุกข์ขึ้นมาแล้วก็เลยไปหาความรู้เหล่านี้ถ้าน้องๆจะเริ่มนะครับมีคำแนะนำยังไงบ้างครับในการฝึกสติก็เริ่มวันนี้ก็ได้วันนี้ก็ทำได้การฝึกสติมันไม่ต้องรอเวลาตรงไหนก็ทำได้เริ่มจากตรงนี้ที่รู้สึกตัวได้ความรู้สึกตัวเรื่องทำอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราจะตั้งจังหวะใครก็ไม่ว่าอะไรเราแต่ใส่ตัวรู้เข้าไปในตรงนั้นน่ะใส่การกำหนดรู้เข้าไปจากที่เกิดรู้ธรรมดาคือใส่สติเข้าไปมาตามตรงนี้ก็ได้เริ่มจากวันนี้หรือว่าเราจะหาครูบาอาจารย์ที่เป็นรูปแบบก็ได้แล้วเอามาปฏิบัติกับตัวเองที่บ้านหรือที่โรงเรียนแล้วแต่เดินยืนนั่งนอนสามารถทำได้หมดไม่จำเป็นต้องทำในรูปแบบแต่ใช้กับชีวิตประจำวันของเราทุกวันอันนี้มันจะดีเพราะเป็นการสะสมเปลี่ยนคือคล้ายๆว่าประมาณว่าเปลี่ยนพฤติกรรมของจิตที่เคยคิดแบบยาวๆแต่เรามาเริ่มจะรู้ความคิดครับโอเคครับจริงๆเรามีเวลาอีกชั่วโมง15 นาทีนะครับแต่ถ้าไปจนเต็มเวลาเกรงว่าจะหลับกันอีก20 คนนะดูพลังงานเริ่มน้อยกันไปเรื่อยๆเราถามเขาหรือเขาโอเคฮะเรามีรางวัล20 รางวัลนะครับสำหรับเราจะรับเป็น20 คำถามเลยใช่ไหมฮะสำหรับผู้ที่ยกมือถามคำถามนะครับสมัยนี้ต้องมีมาล่อนะฮะว่าต้องให้ถามกันโอเคใครมีคำถามอยากถามวิทยากรใดๆนะครับผมถามได้เลยนะครับมีคำถามไหมครับมองหน้ากันก่อนมึงสิมึงยกก่อนครับมีคำถามไหมอยากถามอะไรก็ได้เชิญครับเชิญกดปุ่มตรงไมค์เลยไมค์ตัวถึงแสนไหมครับก็ถ้าสมมติเราไม่มีอารมณ์ในกระบอกครับเราก็เหมือนกับคอมเลยครับโอเคเราไปคอมเมนต์นะhe said that if we practice until we have no emotion what makes us different from a machine machine, I doubt machine has any compassion.
has any loving kindness and so on. So there's a different emotion means that you won't easily get angry, you won't be impulsive, but you have the kind of compassion and loving kindness that machine not sure they will ever achieve it. พี่เนยจะแปลเดี๋ยวผมลงช่วยแปลของพี่เนยแปลมานานแล้วนะฮะอาเสงบอกว่าจริงๆเขาว่าไม่มีอารมณ์นะครับไม่ได้แปลว่าไร้อารมณ์เลยแต่ว่าพยายามตัดอารมณ์ด้านลบอย่างเช่นความโกรธง่ายหรือความทุกข์จากอารมณ์ของตัวเองทิ้งแต่ขณะเดียวกันความรู้สึกอย่างเช่นความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นหรือว่าความเมตตากรุณาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีเป็นอย่างมากและยิ่งฝึกสติก็ยิ่งมีซึ่งมันไม่มีทางที่เครื่องจักรหรือว่าคอมจะมีสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะพัฒนาไปแค่ไหนก็ตามครับผมรางวัลคืออะไรครับเชิญวิ่งของรางวัลเลยนะฮะเชิญรับของรางวัลครับผู้กล้าคนแรกนะฮะแล้วจะเอาคำถามเลยเหรอครับเดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้านกันนะฮะโอเคครับมีใครอยากมีคำถามอีกไหมครับได้รับเสื้อยืดใช่ไหมฮะทุกท่ากับทุกท่านะครับสวัสดีครับคือไม่ได้ถามแต่ว่าอยากจะขอแชร์นิดนึงว่าคือตอนนี้มันเป็นโอกาสแล้วล่ะนะน้องๆนักศึกษาถ้ามีโอกาสข้อสงสัยอะไรถามตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าในการบรรยายคงจะไม่สามารถให้อะไรได้ครบถ้วนทั้งหมดหรอกนะแล้วก็พอเราเป็นผู้ศึกษาแล้วเนี่ยเมื่อเราถามแล้วเมื่อมีข้อสงสัยก็อยากให้ไปค้นคว้าหาต่อเพิ่มเติมนะทีนี้ผมอยากจะฝากวิทยากรไว้นิดนึงว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ช่วยแนะนำช่องทางเพิ่มเติมที่น้องๆเนี่ยเขาจะไปศึกษาได้เพิ่มเติมบ้างเพราะว่าการที่จะบรรยายครั้งเดียวเนี่ยมันคงจะไม่ครบถ้วนเพราะว่าคำศัพท์ในครั้งนี้มันมีความซับซ้อนค่อนข้างพอสมควรยกตัวอย่างเช่นเรื่องของความคิดจริงๆความคิดเนี่ยมันมีการแยกแยะไปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสมองคนคงไม่มีทางว่าปราบคนเรื่องยากนะครับแต่ว่าจะทำยังไงจะจัดการกับความคิดและนำไปใช้ประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้คือแนะให้น้องเข้าไปหาอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าผมก็ฝึกมาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่อยากจะพูดออกไปเพราะว่าเป็นอย่างที่วิทยากรพูดว่าบางอย่างเราต้องได้ศึกษาเองและต้องมีสติที่สำคัญต้องอาศัยการพิจารณาในสตินั้นด้วยเราจึงจะเกิดคำตอบซึ่งสิ่งเหล่านี้เหมือนพวกระเบียบวิธีการอย่างเช่นระเบียบวิธีวิจัยหรือว่า research method ตรงนี้ถ้าเราสามารถเข้าใจมันได้ทำความเข้าใจมีการพิจารณาและใช้สติทุกคนก็จะค้นพบคำตอบได้เองและที่สำคัญที่มากันในวันนี้เยอะเนี่ยให้คิดตัวอย่างหนึ่งว่าแม้ว่าเราจะปฏิบัติด้วยตัวเองของเราก็ตามแต่ในการที่จะประสบความสำเร็จนั้นการเรียนรู้ได้เนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์หรือว่าตัวช่วยอย่างเช่นการมีครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับการมีตำราที่อ้างอิงที่เชื่อถือได้อย่างที่ท่านวิทยากรได้บอกและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือกัลยาณมิตรนะครับเพราะว่าที่ได้มาเจอกันทุกๆคนในวันนี้เราไม่แน่ใจว่าต่อไปเราจะเป็นกัลยาณมิตรต่อกันหรือเปล่าเพราะยิ่งอายุมากขึ้นกัลยาณมิตรยิ่งได้หาได้น้อยลงนะครับก็คงมีฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณวิทยากรมากครับครับผมขอบคุณครับมีข้อแนะนำไหมครับถ้าน้องๆอยากอ่านหนังสือให้เขาอ่านอะไรดีครับอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือน้อยเนาะไม่รู้จะเริ่มยังไงดีก็อยากให้น้องมีโอกาสก็ไปปฏิบัติเนาะเพราะว่ามันเจอของจริงอ่านหนังสือเราก็จินตนาการตามตัวหนังสือนั้นเราไม่เข้าใจของจริงเขาเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเราไปปฏิบัติเราจะเห็นสภาวะนั้นจริงๆถ้าต่อสู้กับมันจริงๆมันจะดีกว่าอ่านแล้วไม่มีการปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผลนะถ้ามีการอ่านมีการปฏิบัติสิ่งพวกนี้มันจะดีหนังสือเป็นเพียงคู่มือให้กับเราแต่การปฏิบัติจริงการลงมือทำจริงๆมันให้ประโยชน์มากกว่านั้นเยอะครับ If these youngsters want to find some more information of themselves about the training of mindfulness, which places you recommend to go to? Which website or how to start getting information?
a very limited experience. The only place that I have done this, actually I've done Qigong when I was your age, but Qigong is not to monitor your thought arises and so on. It's actually more like monitor your qi flowing in your body. So I don't think that is a mindfulness meditation. The only place I've been is different Wat Sompanas in either in Chiang Mai or in Sakhon Nakhon because they are all forests. They are natural. The setting that I think that would help us to speed up our training of study.อาจจะแปลกันนะฮะก็จริงๆเขาก็ยังอาเสงก็ยังบอกว่าเขาก็มีประสบการณ์ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตอนอายุน้อยๆก็คือเคยฝึกจี้กงใช่ไหมฮะจี้กงก็ฝึกคล้ายๆกับดูเรื่องพลังงานในร่างกายแล้วก็ความการไหลเวียนของพลังงานอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกับสติอยู่ดีฝึกสติก็คือฝึกสตินะครับก็จริงๆแล้วในเอกสารที่น้องๆได้รับนะครับตรงนี้มันจะมีสถานที่ปลุกสติที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับมีส่วนใหญ่ก็อยู่ในกรุงเทพแล้วก็อยู่ในเขตปริมณฑลเนี่ยนะครับดูในตรงนั้นได้แล้วก็อย่างที่เองก็ไปที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสของพวกกรุงเทพบ่อยๆนะครับตรงนั้นไปง่ายมากนะฮะแล้วก็จะมีแบบหนังสือที่น่าอ่านมีคนที่แนะนำเรื่องต่างๆด้านมีห้องลองปฏิบัติธรรมดูติดแอร์ด้วยนะสบายมากอันนั้นหลับจริงนะฮะหลับจริงที่นี่เนี่ยสบายคือถ้าไม่คิดเลยว่าไปนอนก่อนนะเดี๋ยวค่อยๆมีสติเพิ่มเติมมาก็ลองดูนะครับผมโอเคมีใครมีคำถามอีกไหมครับเชิญครับผมสองท่านข้างหลังคนละข้อเลยถ้าเกิดมีปัญหารุมล้อมเข้ามาเนี่ยครับมีการจัดเรียงความคิดยังไงครับที่ไม่ให้ทำให้ความคิดโป่งต่างนะครับที่สนุกที่ว่าไงครับต้องมีสติเย็นนั้นคือสติถ้ามีสติเราจะวางแผนเราจะเรียบเรียงให้มันแบบเป็นระเบียบหรือว่าเอาปัญหาที่มันหนักที่สุดแก้ก่อนแล้วค่อยเป็นค่อยไปแต่ถ้าเราไม่มีสติปัญหาอะไรเกิดขึ้นเรามีแต่รุ่มร้อนในใจเรามีแต่ความทุกข์มันหาทางออกไม่ได้แต่เมื่อเราฝึกสติปัญหาอะไรเข้ามาเราก็เห็นปัญหานั้นตามความเป็นจริงตามเหตุตามปัจจัยที่เกิดขึ้นมันสามารถแก้ไขตรงนั้นได้ค่ะโอเคพี่ไม่ใช่วิทยากรนะเป็นพิธีกรนะครับแต่ว่าเนื่องจากมีคอมเมนต์ด้วยขอเป็นวิทยากรอยู่ในคำถามแล้วกันนะคือเคยมีคนมาสอนเราไว้ว่าวิธีการดูความคิดเนี่ยให้จินตนาการว่าความคิดเป็นแม่น้ำแล้วก็ถ้าเราตามความคิดไปเช่นแบบโอ้ยคนนี้สวยจังแล้วตามกระแสน้ำนั้นไปเราก็จะไหลไปกับกระแสน้ำแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ริมน้ำนั่งอยู่เฉยๆชิวๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดูกระแสความคิดไหลผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นความคิดนั้นคือเราไม่ได้หยุดคิดสมองมันไม่ได้ทำหยุดคิดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันจะไหลผ่านเราไปแล้วเราแค่เห็นว่าความคิดนั้นไหลผ่านเราไปแล้วบางครั้งตอนที่มีปัญหาเนี่ยพี่ใช้วิธีนี้คือเหมือนกับเอาตัวเองออกมาจากหัวตัวเองแบบนึงแล้วดูว่ามีอะไรไหลผ่านอยู่ในหัวเราบ้างแล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่าที่มาของความคิดเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้มาจากตัวเราไม่ได้มีตัวเราเป็นผู้คิดนั้นแต่มันเกิดขึ้นเองความคิดเหล่านั้นแบบเฮ้ยจะทันไหมว่าเฮ้ยจะสายไหมจะโดนด่าไหมเขาจะทิ้งเราไหมอะไรเงี้ยมันเป็นกระบวนการที่อัตโนมัติมากคิดแล้วปล่อยให้มันเกิดไปอย่าไปห้ามมันนะแต่ว่าพอไม่ห้ามปุ๊บแต่รู้ทันว่ามันเกิดขึ้นของมันเองเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดับเองความคิดเหล่านั้นแต่ถ้าเราไปนั่งเอาตัวเองไปอยู่ในความคิดนั้นนะเราจะโดนมันลากไปด้วยลากสู่อารมณ์ที่ดำดิ่งสู่อารมณ์ที่ดาร์กขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะนำมาซึ่งอารมณ์ที่หม่นขึ้นเรื่อยๆมากกว่าก็เป็นคำแนะนำประมาณนึงนะฮะhe want to know if he faced some problem in his life and suddenly his thought become very a lot of thought coming to his head and the suffering start to cause in his mind what is the
good process to manage his thought to make it avoidable to suffering? I think as a beginner, it will be quite difficult, or you'll be led by your thought. And if you go into Panibatam, all kinds of thought will come out, and some of them can repeatedly it shows up and shows up. So the best is that, I'm trying to put in your perspective as a student. So for example, you need to study. So you set yourself this 1 hour. This 1 hour, you're gonna focus. Put your headphone aside, put your friends aside, you focus, right? And study whatever subjects, engineering, science, or whatever, you put yourself in that 1 hour. And you really need to focus. Then after that, you take a break. 20 minutes, half an hour, you do your study, training. But of course, you need to learn the basic. You can follow your hand movement. Because your hand movement is present moment. It's not future, it's not past. You follow your hand movement, you follow your breath, you follow your footstep, you feel your footstep. This is present moment. You take a break. And this one really empties up your mind, and then you can go on to study for next 1 hour with very high efficiency and concentration. If you try to do 2 hours of study, 3 hours of study, you don't free up your neurons, you don't free your mind, you'll find it, you'll be tired and hard to absorb. So I'm trying to put myself in your shoe to how to improve learning and yet reduce your stray thoughts. ก็แกก็บอกว่าถ้าในพูดถึงการเป็นผู้เริ่มต้นเนาะถ้าไม่เคยปฏิบัติเรื่องสติไม่เคยปลุกสติตัวเองมาก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นการยากหน่อยที่จะจัดการปัญหาที่เข้ามารุมเร้าเยอะๆนะคะแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันส่วนใหญ่เนี่ยมันจะถูกความคิดลากไปโดยที่เราไม่เห็นเนาะน้องเวลาน้องมีปัญหาเยอะมันโดนลากไปแล้วทีนี้ว่าแกก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูในฐานะที่เอาตัวแกเนี่ยไปเป็นตัวน้องแล้วลองคิดว่าถ้าเขาเป็นนักศึกษาอยู่แล้วเกิดมีปัญหาเยอะแยะมากมายทั้งเครียดเรื่องการเรียนต่างๆแกก็บอกว่าสิ่งที่ลองทำคืออันดับแรกให้วางทุกสิ่งทุกอย่างลงห่างจากมือถืออะไรออกไปแล้วตั้งใจโฟกัสกับการอ่านหนังสือนั้นน่ะ1 ชั่วโมงเต็มๆโดยที่ไม่สนใจคุยกับเพื่อนหรืออะไรกับใครคืออยู่กับตัวเองอยู่กับการอ่านหนังสือนั้นจากนั้นค่ะให้หยุดการอ่านหนังสือนั้นแล้วพักคือ take a break นะคะ take a break มาทำอะไรมาทำลองอยู่กับการเคลื่อนไหวลมหายใจการรู้สึกตัวสัก20 นาทีหรือ10 นาทีอย่างเงี้ยนะคะ20 นาทีมาอยู่กับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันมีการเคลื่อนไหวมีการยกมือมีการมองฟ้ามองตาก็รู้ว่ามองจมูกก็รู้ว่าหายใจนะคะให้อยู่กับร่างกายของตัวเองจากนั้นเนี่ยอันนี้แหละมันจะเป็นการที่ทำให้ใจเป็นอิสระต่อความเครียดต่างๆที่อยู่ตรงหน้าคือเขาบอกว่า empty mind นั่นเองนะคะแล้วพอจากนั้นให้กลับไปอ่านหนังสือต่อค่ะหรือไปจัดการกับปัญหานั้นๆต่อนะหรือไปคิดโซฟปัญหาแก้ข้อต่างๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้พอเวลาเราฟรีมายก็คือทำให้ใจเราว่างๆแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันจะทำให้มีประสิทธิภาพในการกลับไปอ่านหนังสือนั้นๆต่ออีกชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงได้แต่ถ้าเราไม่ทำให้ระบบประสาทเราหรือใจเราว่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตันอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะโอเคครับเมื่อกี้เห็นยกมือ1 คนใช่ไหมฮะเชิญอีกเลยครับอีก1 คำถามครับผมจากด้านหลังส่วนผู้ถามเมื่อกี้มารับรางวัลได้นะฮะข้างหน้านี้ครับก็อยากจะถามว่าคือที่บอกเจริญสติในชีวิตประจำวันคือมีเทคนิคหรือวิธีอะไรบ้างครับโอเคพี่สโนลองเล่ารายละเอียดนะครับแบบว่าเมื่อกี้เราเล่าคร่าวๆแล้วจะขอรายละเอียดเยอะๆเลยว่าทำยังไงได้บ้างครับผมคือทำอะไรให้รู้สึกตัวให้รู้สึกในปัจจุบันขณะที่เราทำนั้นๆไม่ว่าทำอะไรก็ตามให้มีความรู้สึกตัวเดินก็ให้รู้ยืนอยู่ก็ให้รู้ใส่ตัวรู้เข้าไปในชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิตประจำวัน
อย่างพี่ยกมือพี่ก็ต้องรู้ว่าพี่ยกมืออยู่ทำอย่างนี้ต่อเนื่องหลุดบ้างได้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ทำต่อเนื่องถ้ามีความรู้สึกตัวต่อเนื่องสติมันก็จะเกิดขึ้นพี่หลวงอธิบายไม่ถูกเข้าใจก็สมมติว่าคนเราปกติเราเดินเราแทบไม่รู้ว่าเราเดินเลยใช่ไหมใช่เราเดินแบบตามสัญชาตญาณแต่ถ้าเกิดเราใส่สติเข้าไปเราเดินเราก็รู้เราเดินผมเคยไปฝึกกับท่านตินนัทหันของหมู่บ้านครับท่านเล่าให้ฟังว่าท่านบอกว่าเวลาเดินนี่เหมือนให้เอาเท้าจุ่มแผ่นดินแบบว่าค่อยๆพี่ยังไม่เคยได้ยินคำนี้เลยแต่ว่าคือเราเดินไปแล้วเราไม่รู้เลยว่าฝ่าเท้าเรากระทบเรารู้สึกยังไงบ้างแต่ถ้าค่อยๆเดินแล้วแบบรู้สึกทุกครั้งที่เท้าผมเหมือนร่างกายเรามีเครื่องมือมากมายที่จะทำดึงสติกลับสู่ร่างนะฮะคืออย่างพี่เองเนี่ยครับอันนี้จะเสริมด้วยตลอดนะบางทีแบบเราไม่ต้องเคลื่อนไหวแล้วคือเคลื่อนไหวร่างกายเป็นวิธีหนึ่งนะฮะแต่วิธีหนึ่งที่เราทำอย่างเช่นแบบอยู่ดีๆนั่งอยู่แล้วฟังเสียงทุกเสียงที่เรากำลังได้ยินอยู่มันก็ดึงสติกลับมาเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีหลายเสียงมากๆที่ผ่านหูเราไปโดยเราไม่ได้สนใจเลยสักพักมันก็ได้ไม่มีนกร้องมันมีรถวิ่งอยู่ไกลเนี่ยมันมีเสียงเครื่องจักรอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับปกติเรามีประสาทสัมผัสเราเปิดหูกับเปิดตาเนี่ยเราดูและฟังจริงๆน้อยมากกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วเราถูกเข้าไปอยู่ในความคิดเราเยอะมากนะฮะแต่ว่าถ้าเราอยู่ดีเบิกเนตรออกเนี่ยแล้วก็เบิกหูจริงๆแล้วตั้งใจดูจริงว่ารอบตัวเรามีอะไรบ้างแค่นั้นที่ว่ามันก็ดึงตัวเองออกมาได้เยอะมากแล้วครับมีเสริมนะฮะหรือว่าประมาณOkay, so he wants to know that in your normal everyday daily life, do you have any tips on how to practice mindfulness in all the time? I just came back from an area near Tibet now. So just to share something I learned recently as well. The simplest one, of course, is to watch your movement as explained just now. And most traditional method asks you to focus on your breathing. You watch when you breathe in. You give it a try. You notice that you inhale, that means you breathe in, you suck in through your nostril, you feel the air goes into your lung, your stomach, and you breathe out. You breathe out, you focus. This is the simplest one, and breathing is something you can do autopilot. You autopilot, usually you will just do automatic, you will run automatically. But the moment you focus attention, you are bringing your mind back to yourself, and you are looking at that moment when you breathe, so that your mind don't wander around, because we can only think or focus attention on one thing at a time. You try it yourself. Breathing is one of the easiest one. You breathe in, you breathe out. Don't do it too fast, okay? The other one is that in Longta teaching is that you have to open your eye. Again, this really lead us to think why? Because most other temple will ask you to close your eyes to monitor yourself. But when you open your eyes, there's a great advantage, and that is you can bring sati training to every part of your life, like Kun Sano has explained, even put in the Luchin, etc. You walk to the bus stop, walk home, you bathe, you shower, you brush your teeth. Every action can be a consciousness movement. The other one is in Tibetan training, relies on external thing. Just cite the example.
this is focusing your hearing onto something rhythmatic, not a song. If you're a song, you'll be attracted by the love story. Your mind will go away into a love again, or no love. This one is monotonic, but it's very soothing. It's harmonized. The other one, for many old folks in Tibet, they will do this. They will follow their hand movement when they do this. They just focus on their hand, turning. Even many religions, even Islamic, they will actually count their beats. You just focus on counting the beats. But as a young person, if you were to do this, you are out of track. Or you do this, people will look at you with a really strange look, right? So the best is like just now, when you take a break, you can be yourself. You can just do hand movement. I've been doing this. If you observe, I just want to find myself all this while. Just do your finger rubbing. Be yourself. Instead of straying, you just feel that your thumb is rubbing your index finger. So there are many things that you can do to bring you back to now. Why do this is to you are now at this moment. The other one I find very effective is that it's a combination. Other motion, you can also close your eyes for a while as long as you don't fall into sleep. You will find that the state of your mind is really amazing. If you don't fall asleep, if you close your eyes, you monitor, you scan your whole body from toe, from finger, from even your hair. You just look into yourself as an empty shell. But again, you must reach certain level to look into this. That means you can close your eyes. But as a beginner, if you close your eyes, it will take a long time to build up your sati. Wow, need a long time to translate. I'm sorry. ที่น้องคงฟังทันอยู่เนาะค่ะแกบอกว่าแกก็โชว์หลายเทคนิคเนาะบอกว่าแกก็คือเพิ่งกลับมาจากบริเวณแถวทิเบตนะคะคือเอาให้ง่ายที่สุดก็คือให้ลองมองดูการเคลื่อนไหวของร่างกายเช่นเรื่องของการลมหายใจเมื่อกี้ลองฝึกนะหายใจเข้าหายใจออกนะคะแล้วก็มันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิหรือว่ามองเข้ามาหรือความตั้งใจที่จะเอาใช้ร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่อยู่กับปัจจุบันนะคะคือไม่ใช่ว่าความคิดลอยออกไปแล้วไกลออกไปแล้วนะคะแต่เราดึงความคิดกลับมาเพื่อไม่ให้มันฟุ้งซ่านตีรวนกันไปกว่านี้เหมือนที่เห็นในภาพสมองเนาะแต่เป็นการพอแล้วกลับเข้ามาที่นี่ปัจจุบันเรายังยืนอยู่ตรงนี้กลับเข้ามาที่นี่แกก็เลยบอกว่าลองฟังเสียงจากข้างนอกก็ได้เป้งหรือว่าฟังเสียงที่คุณสิงห์บอกเนาะหรือว่าใช้แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าทำแบบนี้แกก็บอกว่าเดี๋ยวคนจะมองว่าเป็นอะไรเนี่ยทำไมมานั่งนับลูกอะไรแบบนี้นะคะง่ายๆเลยแกก็บอกว่ามีนิ้วไว้ให้เป็นประโยชน์มือไว้ให้เป็นประโยชน์ลูบหากันซะความคิดมันกำลังจะลอยไปความฟุ้งซ่านกำลังจะมากลับเข้ามาที่นี่ให้มันรู้ว่านี่คือความรู้สึกตัวนี่แหละค่ะสติที่แกบอกมันอยู่ที่นี่สติมันอยู่กับร่างกายเรานี้ที่เรากำลังขยับอยู่จะเดินจะเสียบลูกชิ้นอย่างที่พี่สโหนทำก็ให้รู้ว่ามันกำลังจะเสียบนะเมื่อก่อนนี่ก็จึ๊กใช้สัญชาตญาณเสียบอย่างเดียวแต่นี่เรากลับให้มาอยู่ที่กายให้กายรับรู้ว่ามันอยู่อย่างนี้นะแต่ว่าสิ่งที่แกฝึกมาคือว่าถ้าคนใหม่ๆแล้วไปหลับตาการหลับตาจะทำให้เสียเวลายาวนานกว่ามากเพราะว่าเราจะหลับง่ายการที่จะไม่ตื่นจากความง่วงจะทำให้เราไม่ได้เรียนรู้อะไรมากเท่าที่ควรนะคะเพราะว่าเราก็จะหลับนะคะแต่ถ้าเราลืมตาเนี่ยข้อดีอย่างมากมายคือเราจะฝึกได้ทันทีฝึกทุกที่ทุกเวลานะคะเราเดินไปเราก็จะลืมตาแล้วก็ให้รู้ว่าขาเรากำลังก้าวซ้ายขวาอยู่ตรงนี้หรือให้ฟังเสียงจากข้างนอกบ้างให้เอาประสาทสัมผัสเนี่ยรับรู้จากข้างนอกนะคะแล้วอันนึงก็คือให้ใช้เทคนิคผสมผสาน
เนาะผสมผสานเช่นเดินบ้างมองหัวจดเท้าบ้างให้ดูจากข้างนอกไปข้างในอะไรต่างๆให้มันรู้สึกถึงความว่างกับตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าใหม่ๆก็เนาะอย่าหลับตานะคะแล้วก็คือทางที่ดีก็คือพยายามที่จะดึงตัวเองให้กลับเข้ามาอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะข้างในหรือข้างนอกหรือตัวเองลูกนิ้วเนี่ยนะคะโอเคครับมีคำถามอีกไหมไม่มีแล้วเนาะมีไหมวันนี้นึงค่ะดีคุยเรื่องสติมีอีกคำหนึ่งค่ะคำว่าจิตถ้าจะถามว่าบอกว่าฝึกสติแล้วถ้าเราบอกว่าเราทำให้จิตนิ่งมันต่างยังไงกับการมีสติมีสมาธิค่ะงงไหมไม่งงครับแต่คิดอยู่มันจะแปลยังไงSo we've been talking about sati, right? And there's another term, you know the word jit. Jit means the mind. And so she wanted to know like what's the difference between practicing sati and on the other one trying to keep your mind still, or is it just the same thing? Let's try this one. It's a bit. Sati is to prevent our mind from drifting away, and having sati will prolong our samadhi, our concentration, because we will feel bored. Our mind will start thinking if we without sati. Then the concentration span will be very short. I'm sure you already tried, right? But if you reach sati, reach certain level, there's no such thing as boredom, because you can be with yourself all the time. That means your concentration and disturbances will become lesser and lesser and lesser. Just now I showed the transparency was just my little bit of personal experience. Like for example, I was just some unhappiness thing comes up. But the moment I focus back onto the present moment by gaining my sati again, somehow this unpleasant memory get erased away. It never comes back again. So the more we stir up these kind of events, and you are able to go back to sati, it will just remove it. I don't know whether it's a permanent eraser or the connection change is no longer being connected from certain part of the neuron to certain part of the neuron. So I would say that sati and, I really go there without knowing much things, but I believe in what the master said. I just do it, and so slowly just build up and be able to do a very prolonged time, like a few days without feeling anything, and you are just with yourself. ก็แกบอกว่าสติแกจะลองพยายามต่อนะคะบอกว่าสติเนี่ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ใจมันล่องลอยค่ะสติคือตัวที่จะดึงไว้ไม่ให้ใจมันล่องลอยออกไปกับความทุกข์ความเครียดความเศร้าหรือความฟุ้งซ่านต่างๆซึ่งถ้าสติเนี่ยฝึกไปมันจะทำให้เรามีสมาธิอยู่ได้นานคือสามารถที่จะมองเห็นให้จิตใจเราเนี่ยไม่ถูกล่องลอยออกไปได้นานถ้าเรามีสตินะคะจนไปฝึกไปที่ระดับหนึ่งมันจะมีสมาธิที่ระดับที่สูงขึ้นจนที่จะไม่มีอะไรเนี่ยมารบกวนจิตใจได้แม้ว่าจะมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาแต่ว่าถ้าเรามีสติในการจัดการเนี่ยจิตของเราก็จะไม่ถูกล่องลอยหรือถูกดูดออกไปทำให้เศร้าทุกข์นะคะนี่จากประสบการณ์อันน้อยนิดของแกที่แกบอกนะคะว่าอย่างเช่นขณะที่แกกำลังเดินจงกรมอยู่นะคะปรากฏว่ามันก็มีเรื่องเข้ามาในสมองเข้ามาเป็นเรื่องความเศร้าอะไรบางอย่างเนี่ยแกพอเห็นปั๊บแกก็กลับเข้ามาโฟกัสอยู่ที่เท้าว่าฉันกำลังเดินอยู่ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาเนี่ยค่ะปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เป็นความทุกข์ความเศร้าต่างๆที่มันขึ้นมาเนี่ยนะคะมันกลับสงบลงได้แล้วมันก็ค่อยๆจางหายไปค่ะคือแกก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการคอน
อนเน็กชันของสมองหรือเปล่าว่าเราไม่พยายามเอาปฏิปต่ออารมณ์กับไอ้เรื่องนี้เข้าไปเป็นเรื่องเดียวกันทำให้จิตของเขาเนี่ยเป็นอิสระจากอารมณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็เชื่อในหลวงตาว่าเขาก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกแต่เขาก็เชื่อว่าลองทำดูสิลองทำดูสิแล้วมันก็ทำได้นานขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะครับผมมีอีกไหมถ้าสมมติไม่มีคำถามแล้วนะครับก็คงสมควรเก็บเวลานะครับผมดำเนินมาประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผมวันนี้การเสวนาเรื่องสติกับชีวิตนะครับเราก็ได้เข้าใจสติจากหลายมุมมองมากๆนะครับทั้งจากมุมมองด้านวิทยาศาสตร์มุมมองด้านการปฏิบัติมุมมองด้านประสบการณ์นะครับแล้วก็เราก็ได้เห็นว่าสติเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตคนทุกคนนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตที่ต้องฝึกฝนให้ได้ใครสนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปแล้วนะครับในเอกสารที่แจกมีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่น้องๆสามารถเข้าไปฝึกปลุกสติกันได้นะครับผมหรือว่าติดตามกิจกรรมของทางกลุ่มอาสาสื่อสตินะครับผมเดี๋ยวนะกลุ่มชื่อพุทธธรรมกรรมฐานนะครับซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ได้ที่ facebook.com นะครับสติKMUTT นะครับสติ SATI แล้วก็ KMUTT นะครับ facebook.com/SATIKMUTT ไปติดตามข่าวสารที่นั่นได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมเสวนาทั้ง2 ท่านนะครับขอบคุณสำนักอธิการบดีสทบสวนพสำนักกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับได้เอื้อเฟื้อการจัดกิจกรรมดีๆขึ้นนะครับและขอบคุณกลุ่มอาสาสื่อสติที่มาทำ Facebook Live ให้ในวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมที่ตั้งใจฟังมาตลอด2 ชั่วโมงกว่าที่ผ่านมาวันนี้ผมมนต์สิงห์ประเสริฐกุลนะครับแล้วก็วิทยากรที่สโนว์กับอาเซงนะครับผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนจบการเวลาในเพียงแค่นี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับทำปีเริ่มจริงคือปี55เนาะเข้าพรรษากับหลวงตานั่นคือเริ่มปฏิบัติจริงแต่ไม่ความสนใจก็ก่อนหน้านั้นถ้าเกิดตัวเองมีความทุกข์ในใจนั่นแหละตอนนั้นมีความทุกข์ในใจคือใจมันรู้สึกเบารู้สึกว่ามันหวงข้างในอ่ะมันรู้สึกเป็นทุกข์ข้างในมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนึงแล้วก็จากนั้นหนูก็เริ่มหาหนทางว่ามันเกิดจากอะไรในความทุกข์นี้มันเกิดจากอะไรเพราะเราพิจารณาจากคนรอบข้างไม่ว่าสามีหรือว่าลูกหรือว่าการค้าต่างๆเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเราไม่มีปัญหาแต่เรามีความทุกข์ความทุกข์มันไม่รู้ว่าเกิดจากอันไหนคนแก่ก็เคยพูดว่าไปวัดไปวาไปทำบุญแล้วมันจะหมดความทุกข์อ่ะมันจะเหมือนกับไปปลดความทุกข์ออกแต่จริงๆพี่หนูก็ไปนะแต่ไปหลายครั้งมากมันไปแต่มันไม่ได้คำตอบกับตรงนี้สิ่งที่ขาดหายไปมันเติมไม่เต็มมันเติมไม่เต็มพี่หนูก็เริ่มเสาหาว่าการไปวัดครั้งแล้วครั้งเล่ายังไม่ใช่ทางยังไม่ทางพี่หนูเริ่มเสหาจากทางอื่นจากการซื้อหนังสือมาอ่านตอนแรกก็ซื้อหนังสือจากพระที่รู้จักของท่านวอนเนาะเพราะว่าเรารู้สึกที่ชมท่านจากการดูทีวีจากการที่ท่านเทศในทีวีรู้สึกว่าชื่นชอบท่านมากชื่นชมท่านก็ซื้อหนังสือของท่านมาอ่านมันก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีของท่านดีแต่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เราขาดหายไปถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราขาดหายไปมองว่าไม่ใช่มันไม่ใช่คำตอบของเราก็เริ่มจากเคยหาอีกจากพระตรงนี้ก็รู้จักพระอยู่คนเดียวเนาะที่เห็นบ่อยๆนอกนั้นจากนั้นก็เลยหาจากพระไม่รู้จักมาทั่วไปใครก็ได้พอเจอถ้าเกิดคำนำที่ถูกใจก็ซื้อมาเพื่อที่จะอ่านแล้วเพื่อจะปฏิบัติตรงนี้เพื่อดับความทุกข์ข้างในจากคนหนึ่ง2 คน 3 คน 4 คนมันไม่ใช่แต่วันหนึ่งมาเจอหนังสือหลวงตาแบบรู้ทำแบบรู้แจ้งอันนี้พอมาเจอหนังสือหลวงตารู้ทำรู้แจ้งอ่านคำนำของท่านบอกว่าจะให้มดบวกไปนิพพานแทนเราเหรอคำนี้น่ะมันเหมือนกับเทศใจนะมันจากความเชื่อของเราเมื่อก่อนว่าคนที่ไปนิพพานหรือพบสิ่งนี้ต้องเป็นพระที่ท่านนั่งสมาธิท่านอะไรพวกนี้มันไม่ใช่วิถีชาวบ้านพอหลวงตาพูดคำนี้ว่าจะให้มดบวกไปนิพพานแทนเราพูดเรื่องวิปัสสนามันเหมือนใช่มันเหมือนสิ่งที่เราตามหามันเหมือนใช่
มันเหมือนจะใช่จริงๆคือพอได้หนังสือเล่มนั้นไปได้อ่านก็ไม่เข้าใจเนาะเพราะมันไม่มีการปฏิบัติมันไม่เข้าใจได้ฟังธรรมะของท่านพอได้ฟังธรรมะของหลวงตามันใช่มันไอสิ่งที่ขาดหายมันถูกเติมเต็มทั้งที่ตอนนั้นมันยังไม่มีการปฏิบัติแต่มันใช่มันตรงกับตัวเราที่เราต้องการพอมันใช่ก็เปิดท้ายเล่มอ่านไปก็ไม่ได้รู้เรื่องมากนะอ่านไป ก็เปิดท้ายแล้วมันมีวิธีปฏิบัติอยู่พี่ก็ทำตามที่มี14จังหวะพี่ก็นั่งสร้างตัวพอสร้างตัวรู้สึกว่าเนาะมันสามารถสัมผัสได้มันสามารถเห็นจิตที่มันสงบจิตที่มันนิ่งมันเย็นอกเย็นใจโอ้ใช่มันมีมันเลิกหนทางมันมีจริงจากนั้นใช่จากนั้นก็กำหนดจากการเมื่อก่อนที่เรานั่งเราสร้างจังหวะเราอาศัยความรู้สึกตัวที่กับมือใช่ไหมแต่พอเราเปลี่ยนเรากลับจากรู้สึกมือเพราะเราต้องทำงานเราเอาเปลี่ยนมือที่เท้าไหมมันเพราะหลวงตาบอกมันยืนเดินนั่งนอนมันทำได้เราก็กำหนดจากการเดินจากการเสียงรูปทิ้งจากการทำอะไรทุกอย่างจนวันหนึ่งมันเกิดสภาวะธรรมเกิดขึ้นวันนั้นพี่หนูก็ตำของเตรียมที่จะไปขายแล้วแหละพี่หนูเสียบลูกชิ้นเสียบปลาหมึกเสียบอะไรนี้ที่ตัวมันสว่างขึ้นมามันในจิตมันปลุกขึ้นมาจิตประภัสสอนคือเหมือนกับจิตมันสว่างมันผ่องใสมันไม่มีอะไรแบบเป็นให้จิตมัวหมองความผ่องใสของจิตพอพี่หนูเจอพี่หนูวางมือจากการทำงานจากการทำงานพี่หนูก็เดินชมดูมาเลยนะตอนนั้นยังไม่มีการปฏิบัติที่ของตาตอนนั้นมันอยู่ที่บ้านยังทำเนื้อตัวเองอยู่ดูว่าจิตผ่องใสมันเป็นยังไงแต่จิตพัฒสอนเป็นยังไงก็คำพวกนี้พี่หนูไม่เคยชินนะแต่สิ่งพวกนั้นถูกขึ้นมาในจิตบางทีมันอาจจะผ่านการอ่านของเราก็ได้หรืออะไรที่เขานั่นเขาไม่รู้นะแต่มันถูกขึ้นมาแล้วคนดูความผ่องใสของจิตความสว่างของจิตที่ไม่เศร้าหมองมันเหมือนเห็นรูทางว่ามันมีจริงๆนะมันเป็นตัวพิสูจน์ว่ามันมีจริงๆสิ่งเหล่านี้น่ะแต่เราต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติจริงๆต้องทำจริงๆหลังจากอ่านหนังสือไปได้กี่วันอ่านหนังสือไปได้เกือบครึ่งเดือนแต่หลังจากอ่านหนังสือก็ปฏิบัติตลอดทำแต่ก็ไม่ได้ทำในรูปแบบเนาะหนูไม่ได้แบบเดินโยงกลมไม่ได้ทำช่วงนั้นเพราะว่ายังไม่เดินโยงกลมแต่ฟังซีดีธรรมะจะฟังแบบทั้งวันเลยนะทำงานไปซีดีหลวงตานี่หนูจะเปิดเสร็จปุ๊บพี่ก็ฟังตลอดพอวันนั้นที่เกิดสภาวะธรรมก็รู้ทางว่ามันมีทางอยู่นะสามารถเข้าถึงได้นะสิ่งพวกนี้กับคำสอนที่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่คือเรามองว่าศาสนามันเหมือนเป็นอะไรที่สัมผัสไม่ได้เมื่อก่อนเคยมองว่ามันเป็นพระเป็นอะไรเป็นการเปรีเป็นการสวดมนต์เป็นอะไรที่เราไม่สามารถสัมผัสได้สิ่งนี้มันไม่ตัวตนจริงๆแต่ว่าพอเรามาปฏิบัติเราเห็นความเย็นอกเย็นใจเห็นสัพพะธรรมมันเกิดเราเชื่อมั่นว่ามันมีจริงๆนะธรรมะมันสามารถเข้าถึงได้จริงๆแต่นั้นก็ฟังหลวงตามาก็หลายวันนะก็ฟังอยู่หลายวันกว่าจะถึงใจที่จะไปนะเพราะว่า1ด้วยภาระหน้าที่การงาน2ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะออกแถวบ้านได้ไหมเกิดความกลัวเพราะว่าสกลนครมันไม่ใช่ใกล้ๆเนาะอาจจะอยู่นานพอดีกลุ่มเพื่อนสติเขาก็ส่งหนังสือมาแล้วก็เชิญชวนไปปฏิบัติธรรมแต่ก็หลายครั้งนะกว่าจะตัดสินใจไปเพราะไม่แน่ใจว่ากลุ่มเพื่อนสติมันคืออะไรมันเป็นกลุ่มพวกไหนคือเราไม่รู้จักไงแต่ท้ายหนังสือเนาะใช่แต่วันวันหนึ่งหลวงตาพูดถึงคุณอะไรที่พาไปคุณออสเขาบอกคุณออสดีนะกลุ่มเพื่อนสติพาคนมาปฏิบัติพอเราก็ได้ยินอย่างนี้เรากลุ่มนี้มันมีตัวจริงๆนะมันมีตัวตนจริงๆนะมันไม่ใช่แค่อยู่ท้ายหนังสือมันมีจริงๆนะแล้วก็พี่สนุกฟังหลวงตาจากไหนจากซีดีค่ะเพราะว่าหนังสือแล้วมีซีดีอยู่แผ่นหนึ่งก็ฟังท่านตรงนั้นแหละก็ว่ามั่นใจว่ากลุ่มสติมันมีตัวตนจริงๆนะมีกลุ่มจริงๆที่ก็ทำตัวจริงๆแต่ก็ไม่กล้าตัดใจที่จะไปเพราะอะไรเพราะ1ท่านบอกว่าความง่วงก็น่ากลัวเดินจงกรมวันกี่ชั่วโมงก็น่ากลัวมันสร้างภาพไงตัวเองผ่านได้ไหมต้องตรวจสอบเองก่อนนะพี่น่ะตื่นตี 4ขึ้นมาตอนนั้นที่ยังไม่มีการปฏิบัติตื่นตี 4ทดสอบตัวเองว่าจะสู้ความง่วงได้ไหมทำไปทำมามันสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้นะความง่วงน่ะพอทำไปง่วงนอนไม่ไหวไปนอนดีกว่าตอนนั้นนะไปนอนดีกว่า
เอารุ่งเช้าทำใหม่อีกมาทำใหม่พอเราเริ่มทำไปมันเริ่มฝืนความง่วงได้เราเริ่มรู้จักมันเมื่อก่อนจากความง่วงที่เราไม่เคยเจอเราไม่รู้จักมันแต่ตอนนี้เราเริ่มเรียนรู้ที่จะเห็นมันที่จะรู้จักมันรู้จักการมาขั้นของมันการเข้ามาการนี้เริ่มมีอารมณ์ง่วงเข้ามาแล้วนะอารมณ์มาแล้วนะเราก็เริ่มเห็นมันก็เริ่มต่อสู้กับความง่วงชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่จริงจังมากเพราะว่ายังไม่มีครูบาอาจารย์ที่แนะนำจริงๆไม่มีการปฏิบัติจริงคือทำของตัวเองทดสอบตัวเองเล่นๆไปจนมาวันหนึ่งกลุ่มเพื่อนสติก็ส่งหนังสือมาชวนปฏิบัติแต่ครั้งนี้ตัดสินใจว่าจะไปปฏิบัติจะไปจริงๆปฏิบัติแต่สามีไม่เห็นด้วยลูกไม่เห็นด้วยพ่อแม่ไม่เห็นด้วยญาติพี่น้องไม่เอาด้วยสักคนพอพี่ตัดใจว่าจะไปปฏิบัติธรรมพ่อแม่ก็ไม่พูดด้วยญาติพี่น้องคัดค้านตลอดคือเขารู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยอยู่กับบ้านกับเรือนทำหากินก็กับเรือนตะวันเข้าวัดเข้าวามันเรื่องของผู้ชายการไปนอนอ้างเรียนที่วัดแต่มันเรื่องผู้ชายไม่ใช่เรื่องผู้หญิงเขาหญิงรู้สึกว่าถ้าเกิดเข้าวัดมันเหมือนกับคนไปหลงชาติหลงเจ้าหลงคำสอนอะไรนี้ประมาณนี้แหละเขาไม่เห็นด้วยพ่อแม่พี่ไม่พูดด้วยนะแต่พี่ไม่ยอมพี่มาให้ได้คือมีความตั้งใจมันต้องมีสักครั้งอ่ะที่เราจะไปตรงนั้นอ่ะมีความคิดว่าเห็นไหมคนที่เขาอันสื่ออิสลามเขาไปถึงอะไรซาอุน่ะค่าใช้จ่ายเป็นแสนๆนะแต่เขายังพยายามยังฝ่าฟันที่จะไปให้ได้เพราะการสะสมเงินเยอะมากแต่เราสกุลนครแค่นี้มันไม่ได้ไกลเลยนะถ้าพวกเราใช้ต้นทุนน้อยมากในการเดินทางตรงนี้ที่บอกครั้งหนึ่งชีวิตต้องไปให้ได้แต่ครั้งนั้นพี่ก็ตัดสินใจที่จะไปเมื่อยืนยันกับเขาว่าพี่จะไปพี่ต้องทำตามคำนั้นเพราะอะไรเมื่อบอกแล้วว่าจะไปก็ต้องทำตามที่พูดไว้มันจะรักษาคำพูดใครห้ามอะไรพี่ก็ไม่ฟังแม่โกรธพี่ก็ไม่สนพ่อโกรธพี่ก็ไม่สนพี่ไม่สนนะพี่ไปครั้งแรกอยากเป็นคนที่ไม่เคยออกจากบ้านนะเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านทำงานบ้านไม่เคยออกต่างจังหวัดไม่เคยมากรุงเทพตัดสินใจมาเมารถมากับน้าชายเขาเป็นคนขับรถนะมาเขาพอมาถึงสถานีเขาทิ้งเรากรุงเทพครั้งแรกโอ้ยไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไปไม่ถูกพอดีน้องชายเขาอยู่ที่เขาถูกให้เขาไปรับก็ได้มาพักที่บ้านญาติพอวันต่อมาก็มากับผมที่สตินี่แหละมาป่าสนเท่านั้นคุณสามีก็สั่งว่าถ้าไปถึงไหนให้โทรบอกให้โทรคุยตลอดเลยตลอดเส้นทางที่ไปเพราะว่ากลัวมากกลัวเราโดนล้อกลัวมากทางญาติพี่น้องทุกคนกลัวมากใช่ไหมพี่ไปน่ะตลอดเส้นทางน่ะญาติโทรมาตลอดลงจากรถกลับบ้านนะกลับบ้านเพราะกลัวโดนหลอกเจอหลวงตาครั้งแรกรู้สึกยังไงยังไม่รู้สึกอะไรก็แค่บอกว่ารู้สึกว่าอ๋อพระรูปนี้เหรอที่เราอยากมาฟังธรรมที่เราอยากปฏิบัติแต่ไม่ได้รู้สึกแบบซาบซึ้งอะไรศรัทธามันก็ยังไม่มีสภาวะธรรมในใจเกิดแค่รู้สึกธรรมดาเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละแต่พอวันที่สองเรากินข้าวเช้าเนาะตอนเช้าก่อนที่พี่หนูจะเดินทางมาพี่หนูมีคำหนึ่งวิชาจารณสัมปันโนจารณสัมปันโนมันคืออะไรนี่คำนี้เป็นคำที่พี่หาคำตอบมานานมากคำนี้พี่ไม่ได้คำตอบที่มันใช่เมื่อเช้าวันนั้นตอนที่อยู่ในโรงฉันมีพระรูปหนึ่งท่านเดินบิณฑบาตโอ้อยู่ที่สว่างข้าขึ้นมาสว่างแบบท่านงามมากท่านงดงามมากคือการเดินการแต่งกันท่านงามมากจิตพี่สว่างพี่ปิติน้ำตาไหลปิติมากน้ำตาไหลอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ใช่วันนั้นก็ได้สภาวะธรรมอย่างนั้นแหละก็ผ่านวันที่1ที่2ก็ไม่ได้สภาวะธรรมอะไรมากพอวันที่รู้สึกว่าจะวันที่5นะวันที่5วันนั้นรู้สึกว่าตัวเองเดินจงกรมอยู่แล้วพิจารณาอะไรรู้ไหมพิจารณาศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเราก็พิจารณานะแล้วศรัทธาเราก็มีนะเดินทางมาจากนครหนามาถึงสกลไม่ศรัทธาจะมาได้ไงก็พิจารณาก็คิดตัวเองนะพูดกับตัวเองเนาะวิริยะกำลังทำอยู่กำลังเดินจงกรมอยู่กำลังเนี่ยวิริยะแต่สติยังไม่ได้เกิด สติมันยังไม่เกิดคิดไกลคิดเรื่องนี้คิดไปคิดมากลับไปกลับมาอยู่มันสว่างว่าขึ้นมามันสว่างแบบมัน
ใช่ความผ่องใสของจิตมันเรื่องนี้ในเรื่องที่เราคิดอะนะมันสว่างมันผ่องใสมากมันรู้สึกว่าโอ้เนาะคำที่เราสงสัยเราได้คำตอบอะการทำการที่เราศรัทธาที่จะทำอะไรสักอย่างมันให้อะไรเราตอนนั้นจิตสว่างเป็นสุขแล้วมันสว่างนานนะวันนั้นน่ะมันสว่างเป็นแบบเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่บอกว่าพี่ดื่มด่ำกับความสว่างของจิตความผ่องใสของจิตน่ะพี่ถ้าเป็นน้ำนะพี่ต้องกินทั้งอาบทั้งดื่มทั้งทุกอย่างที่เสพมันอย่างเต็มอุราเลยนะวันนั้นนะแล้วก็จากนั้นก็ลืมเล่าไปนะลืมเล่าวันที่สามีตามไปถึงวันวันก็เขาบอกแล้วว่าถึงวันให้โทรนะพี่ไม่โทรเพราะว่ารู้สึกว่าก็เช็คเราตลอดทางแล้วโทรทำไมนักหนาเราเรื่องรำคาญจะเรื่องเรารำคาญเนาะผลของการไม่โทรพอวันที่4สามีถึงวันเราว่าเลยด่าทอเราเลยเนาะว่าเราสร้างความวุ่นวายอะไรสารพัดเลยเพราะฉะนั้นร้องไห้เยอะมากแบบร้องไห้แบบใครพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังหลวงตาก็พูดนะแต่พี่ไม่ฟังพี่รู้สึกว่าตัวพี่เป็นต้นเหตุทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เมื่อพี่รู้สึกว่าตัวเองเป็นต้นเหตุตัวเองเป็นทุกข์พี่เป็นทุกข์ยิ่งกว่าเพราะดูเขาเดินทางจากนครเราก็ไม่ใช่คนต้องมีอะไรใช่ไหมการเดินค่าเดินทางค่าใช้จ่ายมันมีอยู่แล้วแหละเรารู้สึกว่าเราต้องเป็นต้นเหตุ1ลูกให้ไปโรงเรียน2สามีมาตามมาถึงที่แล้วมาถึงก็ด่าโอ้ยพี่อกแค่แตกอะแบบรับเต็มแต่ถามว่ากลับไหมไม่กลับยังก็ไม่กลับเพราะอะไรมันจะกลับได้ไงเขาที่มายังไม่สมหวัง ยังไม่ได้ถึงที่ต้องการอ่ะมันก็เลยไม่กลับสิมันไม่กลับเนาะหลวงตาก็มาพูดว่าเป็นไงอยากกลับไหมบอกหลวงตากัดร้องไห้มากนะหลวงตาหนูไม่กลับแต่ก็ร้องไห้เสียใจมากว่าไม่กลับพอสักพักหนึ่งกลับไปเดินจงกรมความคิดพวกนี้มันก็เข้ามาเยอะมากแบบสารพัดอะความคิดมันเข้ามาแบบทำให้เราไม่มีสติอะเราร้องไห้แล้วก็ร้องไห้อยู่อย่างนั้นแหละจนตัดสินใจจะร้องอย่างนี้เหรอจะร้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไรการร้องไห้ทำไมเราไม่ทำที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดอ่ะเพราะเราอยู่ตรงนี้เราตัดสินใจแล้วเราจะไม่กลับไงแล้วทำไมเราไม่ทำให้ดีที่สุดอ่ะที่เราตัดสินใจละมันทิ้งมันเลยไม่คิดที่อยู่การเจริญสติมันอาจจะมีขึ้นมาแวบนึงแล้วก็ตัดไปคือแวบนึงก็ตัดออกไปคือทำอย่างนี้จนรู้สึกว่าตัดมันทิ้งไปไม่คิดเลยพี่วางพี่ไม่คิดเลยพี่บอกกลับไปค่อยเคลียร์และทำตรงนั้นอย่างที่สุดเพราะว่า1เสียเวลาเสียเงินเสียทองแล้วก็ครอบครัวอีกเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้เห็นว่าตรงนี้เลยจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้คอร์สนั้นอยู่15 วันอยู่15 วันคอร์สนั้นจากนั้นก็พากลับไปก็กลับบ้านไปถึงบ้านสามีเป่าหนังสือหมดไม่เหลือของหลวงตาอะไรนี่เผาหมดคุณสามีบอกเพียงร้องนะพี่น่ะแต่ก่อนกับหลวงตาเหมือนท่านรู้ท่านบอกว่าการศึกษาธรรมะตรงนี้มันศึกษาที่ร่างตรงนี้นะมันไม่ใช่ศึกษาที่ตำราเหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าเนาะกลับถึงบ้านพอเจอปัญหาแวบมาหาหลวงตาเลยหลวงตาก็บอกเราเลยนะว่าศึกษาที่นี้ไม่ใช่ตำราใช่ไหมเลยเข้าใจช่างแค่ปล่อยวางได้ไม่เป็นไรจากนั้นก็มีการปฏิบัติที่บ้านอยู่ด้วยคือเช้ามาตี 4ก็มาเดินจงกรมเสร็จก็ไปตลาดก็กลับมาก็ทำหน้าที่ก็มีการเจริญสติตรงนั้นแต่ก็มันก็ยากนะเพราะว่าตัวคนเดียวคือไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรไม่มีกระแดมิตรที่คอยพูดคอยให้กำลังใจเราเพราะทุกคนมันบั่นทอนความรู้สึกเราทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราหลงเราไปวัดของพระหลวงเจ้าไปทำสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำคนอื่นก็ไม่ทำเรามีความสุขตรงนี้แต่คนอื่นเขารู้สึกว่าเราทำสิ่งที่มันไม่ใช่เราเลยตอนนั้นก็ปฏิบัติมาตลอดจนมารอบ2ก็มากับหลวงตามาวัดหลวงตาเหมือนกันแต่รอบนี้สามีเป็นคนพามาทำไมสามีถึงพามาถึงยอมพามาพูดถึงเขาก็ยินยอมให้พี่ปฏิบัติแล้วนะแต่ให้พี่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเขาก็ยอมคืออย่างพี่เป็นคนเมารถขี่รถไม่ได้เป็นคนเมารถ
เขาก็กลัวว่าเราจะเป็นอะไรในขณะเดินทางเพราะมันไกลจากบ้านพี่มาสกลนครมันขี่รถยาวมันคือเขาเป็นห่วงตรงด้วยเขาเลยมาส่งจริงๆลึกๆเขาก็พอใจให้พี่ทำตรงนี้แหละ ไม่งั้นเขาก็ไม่ส่งพี่มาแล้วเพราะว่าก่อนที่จะมาสกลน่ะเขามาดูสถานที่ให้พี่เรียบร้อยแล้วนะว่าพี่มาอยู่ตรงนี้พี่อยู่ได้ ถ้าเขาไม่มาเห็นเขาไม่มีทางให้พี่มาหรอกเขามาดูเรียบร้อยว่าสถานที่มีที่พักนะมีตัวนั้นเป็นสัตว์เป็นส่วนนะไม่งั้นมาไม่ได้อย่าหวังนะถ้าเขาไม่เห็นก่อนเขาไปดูมาเรียบร้อยก็เลยวางใจพี่มารอบ2นี่ก็ดีหน่อยก็เจ้าของนี่ตัดใจเลยว่าโอ้เรามาสกลนครครั้งแรกที่ว่าจะมาครั้งเดียวเขามา2 ครั้งเลยนะคิดในใจเลยนะโอ้สกลนครสับเราน่ะพอแล้วล่ะไม่เอาละเพราะอะไรนะเพราะว่าเนาะเราก็สมหวังแล้วเนาะแต่ถามว่ามันถึงที่สุดของการทำตรงนี้ไหมมันก็ไม่ใช่แต่มีแนวทางเพื่อจะไปทำที่บ้านเรามีแนวทางแล้วไงเราไปทำเองก็ได้หลวงตาเหมือนจะรู้ความคิดทางวันกลับหลวงตาบอกกลับมานะกลับมาที่นี่เพราะที่อื่นไม่มีที่นี่มีให้เธอนะมีสิ่งที่เธอต้องการนะมันเหมือนเป็นพันธสัญญา เหมือนเป็นพันธสัญญาเนาะมาแล้วก็เลยนำการปฏิบัตินี้แหละมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าทำอะไรก็มีส่วนนี้เข้ามาเป็นส่วนของชีวิตเพราะว่าเราหนึ่งต้องทำมาหากินตามวิถีชาวบ้านเนาะมีการค้าการขายการทำมาหากินแล้วก็ใส่การเจริญสติเข้าไปในวิถีการทำมาหากินของเราใส่เข้าไปคือมันได้2 อย่างได้แค่ในการเลี้ยงกายแล้วก็การเลี้ยงใจถูกไหมมันได้2 อย่างเราทำตรงนี้ทำไปมันดีกับจิตใจเรานะเมื่อก่อนตอนเริ่มแรกที่มันไม่มีปัญหาครอบครัวเราคิดว่าที่เราทุกข์เราไม่ใช่ปัญหาจากครอบครัวแต่พอพักหลังปัญหาครอบครัวมันก็เกิดขึ้นมันเข้ามามันรุมเร้ามาตลอดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการฝึกสติยากนะที่เราจะออกจากตรงนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะเราความคิดมันทำร้ายเราอ่ะเพราะความคิดมันก็ทำร้ายเราเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นกับบุคคลรอบข้างกับทรัพย์สินที่เรามีกับอาชีพที่เรามีเราไปยึดตรงนั้นเลยมันทำร้ายเราอ่ะเพราะว่ามีการแปรปรวนตลอดสามีที่เคยพูดแล้วเข้าใจกับไม่เข้าใจลูกที่เคยว่านอนสอนให้กับไม่ฟังเรามันเป็นทุกข์นะถ้าไม่ฝึกสติมันทุกข์มากที่บอกว่าการมีสติมันดีตรงนี้การได้ฝึกมันดีตรงที่ว่ามันสามารถที่ทำให้เราเห็นความทุกข์อย่างชัดเจนและไม่เข้าไปในความทุกข์นะไม่เข้าไปในความทุกข์เพราะอะไรเพราะความทุกข์มันทำร้ายเราสิ่งที่ทำร้ายเราจะเดินเข้าไปหามันหรือเราจะถอยหลังจากมันการมีสตินะเป็นการรู้เท่าทันความทุกข์ที่เกิดขึ้นความทุกข์เกิดสติตามรู้มันอาจจะไม่หายในฉับพลันทันด่วนแต่มันก็ทุเลาเบาบางถูกไหมนี่คือการปฏิบัติธรรมมันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันมันมีผลมากก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันอยู่แบบเบาสบายมากขึ้นไม่หนักไม่หน่วงไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงไม่ว่าสามีจะเป็นยังไงลูกเป็นยังไงเรารับมือได้วางใจเป็นกลางได้ไม่แบบกระพือไปตามที่เขาเป็นวางใจได้เนี่ยการปฏิบัติที่ดีถามว่าอะไรนี่อ่านไม่ค่อยเห็นอ่านไม่ค่อยพี่อ่านไม่ค่อย ข้อไหนแล้ว อาการปฏิบัติไปแล้วเนาะข้อสุดท้ายเลยสภาวธรรมที่ดีที่สุดหรือเปล่าใช่สภาวธรรมที่ดีสภาวธรรมที่ดีที่สุดมีวันหนึ่งนะมีวันหนึ่งไปห้างไปเดินห้างแล้วแวะร้านหนังสือไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือคำสอนของฮวงโกถามว่ารู้จักฮวงโกไหมพี่ไม่รู้จักฮวงโกใช่ไหมถามว่าพี่รู้จักฮวงโกไหมพี่ไม่รู้จักฮวงโกถามว่ารู้จักเซนไหมก็ไม่รู้จักเซนไม่รู้จักแต่หนังสือเล่มนี้หลวงปู่พุทธทาสเป็นผู้แปลพี่เชื่อมั่นในองค์หลวงปู่นะเชื่อมั่นในธรรมของหลวงปู่พี่ก็เลยซื้อมาอ่านก็ไม่ได้หวังอะไรเนาะอ่านคือรู้สึกว่าเราศรัทธาท่านเราก็มาอ่านดูที่ว่าท่านจะแปลอะไรอย่างนี้เป็นยังไงพอมาอ่านที่อ่านหนังสือฮวงโกอยู่ประมาณครึ่งเล่มวันนั้นพี่ตั้งใจอ่านเลยนะอ่านอยู่ครึ่งเล่มมันอยู่ขายผมพออ่านครึ่งเล่มรู้สึกว่าพี่อยากเข้าอนัตตาไม่ใช่สิ่งอะไรนั้นพี่จะไม่ได้เลยพี่จำไม่ได้สุญญตาใช่พี่อยากเข้าสุญญตาใจพี่บอกพี่ก็วางหนังสือลงพี่อ่านครึ่งเล่มพี่วางลงพี่เดินจงเดินไปเดินมา
ที่ไม่มีสภาวะธรรมมันเกิดขึ้นเดินประมาณชั่วโมงหนึ่งที่เดินไปพอเดินไปดูจิตตัวเองจิตตัวเองผ่องใสนะแต่เราสึกว่ามันยังไม่ผ่องใสยังมีขุ่นมัวยังเศร้าหมองอยู่ก็เดินอีกมันก็ผ่องใสนะแต่มันยังไม่ถึงที่สุดอ่ะมันกำหนดไปอย่างนี้ถึง3-4 ครั้งอ่ะคือดูจิตที่สว่างโพลงขึ้นมาสว่างโพลงมันมีสภาวะธรรมผุดในใจขึ้นมามันว่าอะไรรู้ไหมว่านี่คือธรรมชาติพระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสรู้ธรรมใดเลยในการตรัสรู้ครั้งนั้นเพราะว่าธรรมชาติอันนี้ไม่ว่าท่านจะตรัสรู้หรือไม่ก็ตามมันมีโดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนโดนกระชากอย่างแรงเหมือนโดนกระชากอย่างแรงเลยเพราะว่าเรามุ่งที่จะปฏิบัติเพื่อให้ได้เพื่อให้มีเพื่อให้เป็นเพื่อให้ได้สติเยอะๆเพื่อจะได้สมาธิเยอะๆปัญญาคือเรามีความโลภในการปฏิบัติแต่พอมาเจอตรงนี้มันเหมือนกระชากเราให้มันหยุดพอมันหยุดแล้วมันว่างนะมันไม่มีอะไรอ่ะก็บอกแล้วว่าตรงท่านไม่ได้ตรัสรู้อะไรเลยเอาแล้วเราจะเอาอะไรแล้วเราจะเอาอะไรอ่ะพี่รู้สึกว่าฮะแล้วที่ทำมามันเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหมมันเพื่ออะไรถ้าเราหยุดคิดปล่อยว่ามันก็ไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีมันไม่มีอะไรวันนั้นพี่รู้สึกว่าจากพี่ที่เคยพูดธรรมะได้ที่เคยพูดกับคนนู้นคนนี้ได้พี่ไม่พูดธรรมะเลยเป็นเดือนพี่ไม่คุยเรื่องธรรมะเลยเพราะเหมือนกันหลอกตัวเองเพราะไม่ได้มีอะไรเลยตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลยที่เราจะมันเหมือนกับโดนหลอกอ่ะหลอกให้ทำจริงมันไม่มีอะไรในการกระทำนั้นอ่ะมันไม่มีมันมีแต่จิตว่างมันจะเรียกได้ว่าไม่มีตัวเราไหมคะใช่มันจิตประมาณนี้จิตก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนแล้วสิ่งที่ทำมามันก็ไม่มีอะไรที่ทำไม่มีอะไรที่ทำถ้ามีคำหนึ่งพูดขึ้นมามันมีคำหนึ่งบอกว่าการปฏิบัติธรรมคือไม่มีธรรมให้ปฏิบัตินี่ถึงเนาะเราหลงคว้าหลงที่จะเอาจะได้จะมีเอาเนาะธรรมะก็อยากจะมีเยอะๆเหมือนกับหาเงินหาทองนั่นแหละก็อยากมีสะสมเยอะๆในตัวเองจะได้อย่างนู้นอย่างนี้จริงๆมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีจากวันนั้นพี่จุดการเสวนาพี่บอกว่าพี่จุดการเสวนาเพราะสิ่งที่พี่เสวนามันอยู่ตรงหน้าพี่เองมันมีอยู่ตรงหน้าคือความว่างคือความไม่มีอะไรไม่อยู่ตรงหน้านี่เองแล้วเราจะแสดงอะไรให้มีถ้าเกิดธรรมชาตินี้มันไม่มีอยู่แล้วแต่คือธรรมชาติมันไม่มีอยู่แล้วแต่เราแสดงเพื่อจะให้ได้มาเราแสดงสิ่งที่ไม่มีมันก็เลยอยู่การแสดงบอกพี่อยู่การแสดงเนาะแล้วจะหาอะไรก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ทำยังไงบ้างคะในแต่ละวันก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละก็มีความรู้สึกตัวทั่วไปนั่นแหละมีความรู้สึกตัวกับชีวิตประจำวันแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรที่ให้ค่าความคิดที่บอกว่าความคิดคนเราถ้าให้ค่าความคิดมันกระทบกับความคิดแต่ถ้าเราไม่ให้ค่าความคิดก็ทำร้ายเราไม่ได้ถูกไหมพี่เห็นความคิดเป็นเพียงเหมือนกับเมฆหมอกที่มันผ่านเข้ามาแล้วผ่านออกไปทุกความคิดเป็นเช่นนั้นบอกพี่ไม่ให้ค่าความคิดไม่ว่าดีว่าชั่วว่าอะไรก็ตามเข้ามาไม่ใช่ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้รับไว้มันแค่สภาวะธรรมที่เกิดเข้ามาแล้วก็ผ่านไปตามวิถีของมันแต่มันไม่สร้างผลให้กับเราและเห็นสภาวะหนึ่งคือความว่างจากความคิดโดยอายตนะของเรายังเปิดครบทุกส่วนแต่เราว่างจากความคิดมีทุกอย่างตาหูเปิดหมดทุกอย่างแต่เราว่างกิเลสยังคงวิ่งเข้ามาให้เห็นไหมคะมีค่ะแต่กิเลสก็ไม่ใช่เราใช่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเห็นหมดทุกอย่างเกิดดับเห็นมันเข้ามามันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปแต่เราไม่มีตัวตนไปรับตรงนั้นน่ะเมื่อไม่มีตัวตนไปรับตรงนั้นเราก็ไม่ทุกข์กับสิ่งนั้นมันเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นดับไปมันก็เกิดตลอดนั่นแหละเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของจิตมันออกจากจิตไม่ได้เพราะเป็นส่วนหนึ่งไงมันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นอาการน่ะเป็นอาการของจิตเราอ่ะตากระทบรูปมันต้องรู้ว่ารูปอะไรได้ไหมมันมีความจำเข้ามาขันธ์ห้ามันทำงานน่ะมันจำได้ว่ารูปนี้มันเคยเกิดนะมันมีความพอใจไม่พอใจกับรูปนี้นะมันมีสิ่งนั้นเข้ามาแต่มันก็ผ่านไปมันไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะตัวมันเองมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว
มันเกิดดับมันกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่มีตัวตนแต่มันมีอาการให้เราเห็นว่ามันมีอยู่นะแต่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับมันปล่อยวางมันสุดท้ายให้พี่สโหนฝากอะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติในวัดโสมนัสหรือว่าเป็นผู้อื่นทั่วไปด้วยค่ะพี่เขาฝากก็เรื่องการฝึกสตินั่นแหละเพราะว่าเราก็เห็นว่ามันมีคุณจริงๆนะเรื่องนี้นะมันมีประโยชน์จริงๆนะมันทำให้เราดับความทุกข์ได้จริงๆนะเรื่องนี้นะมันคงฝากว่าใหม่ๆอาจจะท้อบ้างอะไรบ้างใช่ไหมแต่ก็อาศัยความเพียรเนาะเพราะความเพียรมีความจำเป็นนะในการเสียฝึกสติถ้าเรามีศรัทธาแล้วมีความเพียรทุกอย่างมันก็จะดีเพราะมันเป็นเหมือนกับรถจักรที่ดีไงถ้าเรามีศรัทธาแล้วมีการเพียรที่กระทำมันก็ได้ส่งผลที่ดีเกิดขึ้นถูกไหมก็เหมือนรถไฟนั่นแหละถ้ามันมีหัวจักรที่เดินถูกทางท้ายมันก็เดินถูกทางเลยใช่ไหมท้ายมันก็เดินถูกทางแล้วถามว่าให้กำลังใจคืออย่าท้อเพราะว่าพี่ปัจจุบันใหม่พี่ท้อเพราะว่าอะไรหนึ่งกายพิท้อไม่มีสองเราทำแล้วเราไม่เห็นผลแต่เมื่อมีผลอันนี้ทำด้วยผลมันมีผลดีอยู่อย่างไหมมันรู้สึกว่ามันประกันความศรัทธาของเราว่าเราศรัทธาจริงไหมถ้าเกิดทำแล้วมันไม่เห็นผลหรือว่าทำแล้วไม่เกิดสภาวะธรรมเลยบางคนมันก็เลิกมันก็ไม่เอาถูกไหมเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันทำแล้วไม่ได้ผลนะมันน่าเบื่อมันไปทำอย่างอื่นไหมคนอื่นเขาไปทำอะไรเขาอยู่ความมีความสุขได้แต่ทำไมเราต้องมาเดินจุดความทีสี่ทำไมเรามาทำตรงนี้คนอื่นเขาหลับสบายแต่อันนี้เป็นตัวที่วัดความศรัทธาของเราว่าเราจะมีความจริงใจที่จะเดินหน้ากับสิ่งนี้แค่ไหนพี่บอกว่าตอนแรกตอนปฏิบัติใหม่ๆพี่ร้องนะกับสิ่งนี้น่ะแต่พี่บอกว่าจิตใต้สำนึกมันบอกว่าพี่เจอสิ่งที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดและทำไมพี่ต้องทิ้งมันแต่ปฏิบัติไม่ได้ก้าวหน้าเลยแต่ทำไมต้องทิ้งมันเพราะว่าจิตใต้สำนึกบอกเราไงพี่บอกว่าเมื่อพี่ทิ้งก็ไม่ได้พี่ปฏิบัติก็ไม่เห็นผลทางไหนพี่จะเลือกพี่เลือกที่จะปฏิบัติพี่ยอมตายกับการปฏิบัติพี่บอกตรงๆพี่ยอมตายเพราะพี่ลืมไม่ได้พี่ลืมการปฏิบัติไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันคอยตกย้ำพี่ว่าพี่เจอสิ่งที่ดีสุดแล้วนะพี่ลืมสิ่งนี้ไม่ได้พี่บอกพี่ยอมตายกับสิ่งนี้พี่จะทำมันพี่เจอหน้าแม้แต่ไม่เห็นผลพี่ก็จะทำช่วงที่ปฏิบัติใหม่แย่มากๆพี่สุดท้ายอีกทีหนึ่งพี่ถโหนยืนยันนะคะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้ามีจริงๆค่ะสัมผัสด้วยใจค่ะเพราะมันไม่ได้สัมผัสด้วยตาเนื้อไม่สามารถเห็นธรรมะของพระพุทธองค์ได้แต่ใจที่สัมผัสถึงความสงบความเย็นความหมดทุกข์มันสัมผัสด้วยใจจริงๆสิ่งนี้ค่ะ